อืมดีนะที่มีสำรองเบอร์ให้หน่อยเอาไว้เราก็เลยออกจากซันดอกมัน20:30เกือบตั้ง40แต่แล้วนะ2 ทุ่มอะพี่โทรหาจามสมากวันสอง3:40ทุ่มแล้วนะ50แล้วตอนนั้นมันไปอยู่ที่ไหนมโหกูเมืองอยู่ตั้งไหนมโหได้ยินแล้วก็สายสายสายหลุดไปเด้อโทรมาใหม่เด้อมันโทรมาใหม่เนี่ยเจ้าไอ้พงก่อนโทรมาใหม่เนอะครับโทรมาใหม่ประชาสัมพันธ์กะว่าไปประชาสัก็มพันธ์นี่บ่เกิน10 นาทีแล้ว การประชุมวิสามัญคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ยุวพุทธิกาสมาคมจังหวัดเชียงใหม่มูลนิธิพุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่กลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่สถานศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนองค์กรทางพุทธศาสนา และศรัทธาประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้ประชุมกันในวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 กำหนดให้จัดงานส่งเสริมพระพุทธศาสนาในวันวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช 2566 ในวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 ณ วัดสนดอกพระอารามหลวงตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปท่านี้ที่ประชุมก็ได้มีมติให้เจ้าคณะตำบลในอำเภอเมืองเชียงใหม่พร้อมประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลได้คัดเลือกอุบาสกอุบาสิกาที่ทำคุณประโยชน์ต่อพุทธศาสนา ตำบลละอุบาสก1 ท่าน อุบาสิกา1 ท่าน เนาะให้ส่งภายในวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 เนาะเพื่อว่าทางส่งที่วัดลำเปิงตะโปธารามเนาะรักษาการเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เนาะหลวงพ่อภาวนาวิรัตวิเจ้าเจ้าพร้อมตามที่มติคณะสงฆ์และขอความอนุเคราะห์ท่านเจ้าคณะตำบลได้แจ้งเจ้าวาดตลอดถึงวัดในปกครองพร้อมคณะศรัทธาพระภิกษุสามเณร ร่วมกิจกรรมในวันที่ 2 มิถุนายน 2566 เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปณ วัดสนดอกพระอารามหลวงบนวิหารหลวงเนาะก็นำพระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดละ1 ลำรถเนาะแล้วก็เทวขึ้นวัดไหว้สาบารมีพระธาตุดอยสุเทพนี่เทววันที่เท่าไหร่นะนะไหม วันที่สอง วันที่ 2เนาะเจ้าเจ้าวันที่สองเปิ่นไปขึ้นใส่บาตรวันที่3นี่แล้วว่าสาเหตุนี่อยู่ตรงไหนมโหเนาะเจ้ายังมาดูเดี๋ยวจะได้ถามพระอาจารย์พระครูเนาะพระครูสิริจริงน่าจะรู้ได้แล้วนั่นน่ะอืมเจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดต่อท่านเนาะ
ขอเชิญร่วมทำบุญงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุประจำปี 2566 ในวันที่ 2-4 มิถุนายน 2566 ณ วัดตำหนักสวนขวัญสิริมังคลาจารย์ ตำบลแม่เหียอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ขบวนแห่น้ำศักดิ์สิทธิ์ส่งน้ำพระธาตุ การแสดงศิลปะล้านนา แห่ประยุกต์ล้านนาลำวงย้อนยุคสวนสนุก งานวัดมัจฉาพาโชค พาบอกบักไฟลูกหนู หนูพาหนูนาพาโชค ร้านค้าอาหารและโรงทาน ประกวดลาบเมืองแข่งขัน ตะกร้อลอดห่วง ประกวดตำมะม่วงลีลาเนาะก็ไปร่วมได้เนอะ แล้วก็อีกงานหนึ่ง ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานเป็นเกียรติพิธีเทศมหาชาติทำนงหลวงกันมหาราช เนื่องในมงคลสมัยครบรอบ1 ทศวรรษ มหาวิทยาลัยพระธรรมทูต ในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคม 2566 เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ อาคารวิปัสสนาธุระมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนาะ แล้วก็พิธีปฐมนิเทศพระบัณฑิต พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่จะประจำปี 2566 ครั้งที่ 1 ณ อาสมบ้านสามัคคีใหม่ ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ระหว่างวันที่ 22-23 พฤษภาคม ครั้งที่ 2 ณ วัดพร้าวหนุ่ม ตำบลสังเครื่อง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ในวันอังคารที่ 30 พฤษภาคม 2566 แล้วก็อีกงานหนึ่งเนอะพิธีทำบุญบูรพาจารย์และทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อเป็นทุนการศึกษาพัฒนานิสิตคณะพุทธศาสตร์ สาขาพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ในวันศุกร์ที่ 26 เดือนพฤษภาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา ณ วิหารหลวง วัดสนดอกพระอารามหลวง ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่เนาะ เจ้า เอาแล้วนะ เราต้องไล่ท่านสมัครเพราะว่ามันมีอย่างโคดานข่าวจ้าเนี่ยเราต้องไล่ให้ไวๆหน่อย ก็ เขาจะ ก็เร่งแล้วนะ โวย ก็ได้ 4-5 งานเนาะ วันที่ 23 ก็ประชุมคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เนาะ ณ ศาลาปฏิบัติธรรมพระเจ้าก็ตื้อเวลา 13 นาฬิกาเนาะ พวกนี้หลังจากเที่ยงไปก็จะระดมจัดสถานที่นะครับ ถ้ามานะถ้าบาท่านสมัครจะทราบสิเตียต้องเล่งอะมันมีแล้วพี่ก็เรียนมาจากทีวีช่องคนงานข่าวจ้าเขาหัวประกบคนที่ไปโวยอ่ะก็เลยโวยไปด้วยกันแล้วดีเหมือนกันอ่ะ เจ้าก็เร่งนะ แล้วก็วันที่ 27 วันเสาร์ก็โยมดีเจเดียวก็ได้มีจิตศรัทธาอุปสมบทเนาะ ในวันที่ 27 เวลาบ่ายโมงเนาะ ถวายภัตตาหารเพลโดย แล้วก็อุปสมบทหน้าวัดอุโบสถวัดฝ่ายหินเนาะ เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไป แล้วก็ตอนเช้าวันที่ 28 ก็นิมนต์
ตักบาตรโดยเนาะที่หน้าโรงเรียนเชิงดอย เวลา7 โมงเช้าเนาะ ครับ ศรัทธาญาติโย หม ม ดครับ ที่มาร่วมก็เตรียมใส่บาตรเนาะ เจ้า ก็คงจะหมดเพียงปีเนาะเจ้าเนาะแล้วก็ค่อยว่ากันช่วงต่อไป ว่าไปเป็นช่วงเนาะ ก็ประชาสัมพันธ์เรื่อยๆเนาะ อืม ทั้งส่งให้พ่อนานอันสมเพชรกะ เกษตรเทศสำลีกะ โยมเกษตรเพชรสำลิดท่านก็ของานบุญโดยเนาะท่านก็มีเยอะเนาะขอให้ฟังเตอะเนาะก็จะเป็นช่วงๆพระอาจารย์พระครูก็เปิดเรื่อย เกษตรเทศสำลีนี่เพิ่นจะออกที่วัดป่าแดงนักขนาดเลยจ้ะพื้นที่ออกอะเยอะมากเท่าที่ฟังดูเนี่ย จะเป็นของเกษตรเทศสำลีนักขนาดเลยของท่านนะ ๆ เป็น92นะขึ้นวัดประแดง จ้ะเพราะว่าคลื่นมันบ่ไปบ่ไกลเนาะบ่ค่อยมีให้จัดรายการเจ้าต่อไปเป็นธรรมะนะเจ้าช่วงนี้ลุงฟังได้เวลามา10 กว่านาทีละ วิชาอุโบสถศีลวินัยธรรมศึกษาชั้นโทระดับมัธยมศึกษา ถามว่า ปกติอุโบสถกำหนดให้รักษานานเท่าไหร่ก็1 วัน 1 คืน ขอ3 วัน 3 คืน คอ3 เดือน งอ4 เดือน ปกติอุโบสถกำหนดให้รักษานานเท่าไหร่ก็1 วัน 1 คืน ขอ3 วัน 3 คืน คอ3 เดือน งอ4 เดือน พี่พรตอบได้เลยเจ้า จ้าพี่พรตอบข้อกอกไก่จ้า1 วัน 1 คืนจ้า เจ้าขอบคุณเจ้า โดยพรนะครับ ตอบแถม โดยพรนะครับขอไก่กงก พี่พรตะการน้ำพรจ้า1 วัน 1 คืนจ้า เจ้า ครับผม ขอบคุณผู้ฟังท่านไหน แม่สวีเจ้าเชิญพูดเจ้าสวัสดีเจ้า เจ้าก็ไก่ไม่จ้า ปัสลี จ้า ครับ เจ้ากอไก่เจ้า ขอไก่กงก ปัสลีบ่อสร้างฟันกับแปลงนะเจ้า มาแล้ว ที่ไปเลี้ยงข้าวต้มกับธรรมะคลายเคลื่อนเขาขอบคุณและเจ้าปัสลีเจ้า ครับยินดีขอไก่กงกนายบุญ บุญมีไหน บุญอย่าขอไว้ ไอเนื้อเจ้า ไอเนื้อ ผมนึกบุญนาวงศ์ครับ เจ้า คอยพี่พรครับ ครับ เป็นที่พรเนาะ ขอไก่โกกเนาะ ครับก็ไก่โกงก ครับ เจ้า ขอบคุณครับนี่ลูกรอต่อให้ อืม บ้านของพี่อยู่หิมเขาให้1 2 3หลายท่านรอเนาะ นี่แบบก็แม่สวิทยังไม่ได้โทรมาซึ่งเนาะ ตอบแล้วเหรอ ฮะ ไม่พี่ตอบหรอ ไม่ใช่ที่สุรี รอจะรีกัน
เอาที่รับราคา จ้ะ เป็นม่วนรับละโม ไม่ย่อยมาเจ้ะไปสมศรีมาเนอะสมศรี ลู ลู ก ก วัด บ้าน มีถึงหลายวันละไอ้นวลประแดกไม่ยินเสียงเหมือน จ้ะแม่บนตอบแล้วเนาะ แม่การจนาบอก ไม่เป็นเวลาภาคห้าเนาะ ครับ ยังอยู่ดีสบายก็ การจนาผมได้ยินเสียงเด้อ ครับ ไม่หลงเจ้าหยอดหรอบอกหลงเจ้าหยอดผมได้ยินเสียง วันนี้อากาศบ่ค่อยดีเนาะ ครับอ๋อ ก็สะท้อนเดียวกว่า ครับ ตก แม่โสมเนี่ยมโน อากาศร้อนนอนตัวเนี้ยร้อนขนาดเลย ขุนทรมันเล็กละปูน เรียนจะเอาข้อไหนเรียนรักษาไปไหนละเอาเฉลยน้อยหน่อยเอาข้อกายา ครับ ปกติอุโบสถกำหนดให้รักษานานเท่าใด รักษานาน1 วัน 1 คืนกอไก่กงก เจ้าก็ต่อไปเจ้า ในอุโบสถขันธกะ กล่าวว่าการรักษาอุโบสถมีมาแต่ครั้งใด งอพุทธกาลคอกึ่งพุทธกาลขอสมัยพุทธกาลกอก่อนพุทธกาลในอุโบสถขันธกะกล่าวว่าการรักษาอุโบสถมีมาแต่ครั้งใด โอเคคุณงก อ่านคำถามกับอ่านคำตอบนี่อ่าน2 รอบค่ะ ก็ก่อนพุทธกาลขอสมัยพุทธกาลคอกึ่งพุทธกาลงอพุกหลังพุทธกาล เจ้าพี่คำตอบ สมัยพุทธกาลเจ้ารู้ข้อใดนะเจ้า ค่อยขอใครก่อน เจ้า ขอไข่หน่วยกอไก่โกโก้อาจารย์เอาละข้อไหนครับขอไข่นะนึงขอไข่เอาละขอไข่ อันนี้ก็ขอควรเนาะ รู้ไหม เจ้า ขอไข่เจ้า ขอใครนอปลีเนาะ เจ้า มีขอไข่ ผมนึกว่าได้เอาขอควรบ้าง เจ้า เจ้า อันไหม เจ้า ในลักเนอร์ ครับ เจ้า อาจารย์เอาละเนาะครับ อ่ะ เจ้าสาวขอขวดก่ะ จ้าพี่กรณ์ก็เอาขอไข่จ้า ครับขอไข่โอ้โหลูกๆด่าขอไข่ด่า ไปตัวให้หน่อยข้องจะมีฟุกกันเลยหน่อยนะครับ สวัสดีเจ้า เอาขอ
อไข่เจ้า ขอไข่เนาะครับ อ๋อ ปิดในย่อยด้วยแล้วขอไข่ก็โง่ครับ หมาเจ้า เอา คือลุงหน่วยเอาคนเดียวเจ้า ไว้วางใจ เมาสิกแต่รับสุเมาซะ พูดแขนได้นะ นายท่านแล้วหรอครบแล้วหรอครับ ไปเลยเนาะ ครับ จำสมาธิเลยเจ้า ในอุโบสถขันธกะกล่าวว่าการรักษาอุโบสถมีมาแต่ครั้งใด มีอยู่ เดี๋ยวกันตาเตียงงานเลยครับ ผมไว้วางใจป้อกันนั้น ไว้วางใจก็ไก่โกงบตัวป้อกันนั้นเนอะ อีกาโอ้ ถูกถูกจะมาเด้อ อ๋อเราล้างใจให้เราห้องอีกาเรื่องเสียงก็ยังดีเนาะ ไปเลย อุโบสถขันธกะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดำริว่าสีขาบทที่บัญญัติแก่ภิกษุทั้งหลายควรอนุญาตให้สวดปฏิโมกข์การสวดปฏิโมกข์นั้นจักเป็นอุโบสถกรรมคือการทำกิจกรรมในการทำอุโบสถ ฮัลโหล เจ้า นมัสการเจ้าท่าน นมัสการลูกเนน ครับ สวัสดีน้องพี่สมัยน้องตนทุกคนไม่หลงจะยอดเด้อ ครับโอ้มาแล้วเมื่อหลวงสิยอ ตา ด มหาไม่หลงจะยอดไม่หลงจะยอดหายไปไหนเนี่ย เนี่ย ฟังตลอดแต่ว่านะมันบอกค่อยดีเนาะมันหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวคิดกับเดี๋ยวหายเดี๋ยวดัง ไว้มาบทเต็มร้อยครับแม่ เป็นเพราะไฟฟ้าเนาะ ครับไฟฟ้าครับ ที่ดีแล้วเนาะเจ้าสวัสดีทุกคนเนอะไม่ฟังอยู่ ค เน รั อะ บ ตัวนั้นล่ะถูกก็ผิดว่าอย่างว่าเมาอาบน้ำอยู่ ครับ จ้ะ ครับขอบคุณครับ ไปเลยเจ้า อุโบสถเป็นเรื่องของกุศลกรรมที่สำคัญประการหนึ่งของคฤหัสถ์แปลว่าการเข้าจำปรากฏที่มาในอัตถกถาดังคังคมาระชาดกอัฏฐกนิบาตและในอุโบสถขันธกะนะในอุโบสถขันธกะกล่าวว่าการรักษาอุโบสถมีมาแต่ครั้งก่อนพุทธกาลกอไก่ งานนี่เจ้าโอ้แบบแต่ละ มือมาทีแม่นแต่แบบนี้เลยเนาะโอ้ว่าลูกไว้วางใจ มาแบบพูกแต่ ทุก เป็นประตูสักกรรมเจ้า ต้องกรพุทธการกะเมินแล้วหรอ
ธรรมดาหรอกโอ้ แต่เงินถูกป้อเดียวทั้งอวดป่ะก็ต่อไปเจ้าเดี๋ยวไปเวลาเนี้ยเป็นกี่ข้อละได้สองแล้วเนาะ เจ้า ข้อต่อไป ผู้เจริญกรรมฐานไม่ได้ผลตามที่ต้องการ เพราะสาเหตุใด ก็ไม่ถือธุดงค์ขอไม่ไหว้ครู ขอไม่อยู่ป่าช้างอมีเรื่องกังวลใจ ผู้เจริญกรรมฐานไม่ได้ผลตามที่ต้องการ เพราะสาเหตุใด งอมีเรื่องกังวลใจ คออยู่ไม่อยู่ป่าช้า ขอไม่ไหว้ครู ก็ไม่ถือธุดงค์ ตึงไปตั้งใดตั้งเบาวะที่เจ้าต้อง เจ้าข้างองูเจ้ามีเรื่องกังวลใจเจ้า เจ้าแม่ ครับงองูเนาะ เจ้า ม่วนโอ้ม่วนใจเนาะ พี่กรณ์เจ้าข้างองูจ้า ครับใจวิบใจวิวเนาะ เด็กครับ ครับ ผมก็ต้องข้องงูเหมือนกันนะครับงูตาแสมมาก โอเคใจบวิตบดีเนาะใจบดีในใจมาอยู่กันเนื้อกับตัว ครับ เจ้าอ้ายนึก งองูงองูนะ งองูเหมือนกันเนาะ เนาะ ครับ นั่งอยู่กันป่าว่าคิดว่ายังพอว่าได้บ่ โทรมาใหม่นึงสายหลุดไปเนาะ053-226-058 เจอแล้วครับ งองูเจ้า แม่สุรี เจ้า ดีนะครับงองูเนาะ เจ้า ใจสั้นใจยุบ เนี่ยสายรูดรูดเหรอ ครับ ไปอยู่เนี่ยครับว่าอู้ไปได้ หมอมีตัวข้อเร็วแล้วเป็นเครียด ลามือเดียวก็ต้องทำนี่อยู่สมัครไปไหนล่ะ เจ้าอยู่เจ้าเฉลยกา เจ้า ฮัลโหลนิมนต์ท่านสมัครเฉลย ครับ ผู้เจริญกรรมฐานไม่ได้ผลตามที่ต้องการ เพราะสาเหตุ มีเรื่องกังวลใจห่วงหน้าห่วงหลังกะ ครับนี่ละ เจ้างองู โอ้ มัน ท้ายก็ มองหัวจนๆหรือว่ามันจะได้ครับ มันกังวล มันหมดหลายอย่างกัน มันหลายอย่างเนาะ คิดนั่งกรอ ห่วงแมวไม่ได้กินข้าวหรือว่าห่วงจะได้หรือว่าห่วง ต้องหลายอย่างกัน เนี่ยไปได้ขืนเข้าแล้วก็ได้ไว้ ห่วงตากผ้าฝนตกใส่กันหรือว่าจะได้ ได้กะ ครับ เป็นพวกนี้เขายังมดอยู่นี่มาลงหน่วยว่าน ทุกผมได้ซักจ้ะโอ้ยปวดกระโตกเนี่ยเรียนร่ำละ นี่มาก็ตายเฮียเนาะ ครับ อืม
ทางอย่างห้องวันนี้แต่ละวุ่นละวื้อผู้เจริญกรรมฐานไม่ได้ผลตามที่ต้องการ เพราะมีเรื่องกังวลใจ งองูตาใสมะเมาถูกเนอ ครับ มีเรื่องกังวลใจ กังวลใจใช่หรอ อันข้อสุดท้ายกับไปอย่างรวยเดินจ้ะ ครับ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายมีไหนอ่ะ ถามว่า คนที่ประมาทในชีวิตควรพิจารณาเรื่องใดบ่อยๆ ก็ความแก่ ขอความเจ็บ ขอความตาย งอความพัดภาค ผู้ที่ประมาทในชีวิตควรพิจารณาเรื่องใดบ่อยๆ ก็ความแก่ ขอความเจ็บ ขอความตาย งอความพัดภาค ก็ไก่โกหก ไปได้ยาไอ้หนุ่ม จ้าพี่เฮิมตอบข้อควายความตายเจ้า มาละ จะลงมาเจ้ากอไก่นั่นแบบมันแบบที่เด็ดวันวัน ใช่ละ ไก่ จ้าพี่กรณ์ได้เอาข้อควายจ้าความตายจ้า อ๋อโจกความตายเนาะ ประมาทพลาดน้อยเดียวคิดถึงว่าเอาขับรถกัน อืม ความตายเจ้า แม่ วัตถุยี นี่ แม่สุรี ก่อสร้างสังกะแปง เจ้าก็ไก่ตะโคนนึง ครับ เจ้า ฮะเอาอย่างกองตัวใหญ่ไม่หน่วยบุญ ยี่ ตัวใหญ่หน่วยแม่ถ้าเต่าครับ อันนี้อย่างท่องไหนแม่ไม่ได้ยินทีอืม แม่ควรให้ก็ได้เนาะ อ่า คนที่ประมาทในชีวิตควรพิจารณาเรื่องใดบ่อยๆ คนที่ประมาทในชีวิตควรพิจารณาถึงเรื่องใดบ่อยๆ ก็ความแก่ ขอความเจ็บ ขอความตาย งอความพัดพราก เอาข้อควายข้อควายเด้อ เนาะไปจักอุยก่อน เราแม่เดาหรือว่าอันจำจากพระองค์พระอาจารย์เทศน์ เคยได้ยินอยู่เจ้า เคยได้ยินอ นี่ ยู่ อาจารย์สมัคร เจ้า อาจารย์สมัครว่าอะไรเจ้า ได้ยิน ล่ะ พระพุทธเจ้าหรือว่าได้ยินพระองค์พระอาจารย์เทศน์ อาจารย์ประเทศค่ะประเทศเจ้ามันก็ดูในหนังสือ จะอ่านในหนังสือเนี่ยผ่านป่าเจ้า อันนี้มันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทางนั้น เจ้า เพื่อสอนมาต้องปฏิบัติตามถ้าปฏิบัติตามของกดได้ตามเนี่ย ละหมาดเมื่อใดก็คือความตาย คือสอนแล้วสุดท้ายของเปิ้ล อืม อาจารย์นารักษ์เอาต่อข้อไหน ข้อควายครับผม ไอ้เจเอาข้อหยัง ออกมาตอบเจ็ดกันเจคอควายอ๋อ ไอ้สมนึกเอาข้อหยัง ไอ้ยัง ไอ้สมนึก ไอ้นึกมาแต่ เลือกมา มาก็ มีข้อเรื่องอะไร
จะเอาภาคกะจะเอาแค่หัวคนเดียวกะไว้จะเอาไปคนเดียวกะไปแล้ว สวัสดีครับ เจ้า ควานผ่านนะครับควานผ่านโอ้ควาย นะ เจ้า ควานผ่านนะ พี่ห้ามมันปัจจัยก็ได้นะพี่ภาคข้างเดียวได้หรอก ผมจะพิจารณาความผาย พิจารณาทุกลมหายใจหรือว่าปีหนึ่งพิจารณาครั้ง รู้ทุกลมหายใจเขาจะตายไม่ได้บู โอ้เป็น พิจารณาทุกลมหายใจ อืม เป็นตรงตอบกับคำเดียวพระเจ้าเนาะ ครับ ผมตอบข้อความนะครับ ครับ จ้า ใกล้มาตัวละ หมดตัว โอ้ออกควายหมดเราจะเอาความแก่ ไปเลยเจ้า คนประมาทในชีวิตควรพิจารณาเรื่องความตายบ่อยๆคอควาย ถูกต้องนะ ต้องตา หมดแล้วนะเจ้าปัญหาธรรมะวันนี้ ต่อช่วงต่อไปเจ้าสำเนียงรักปัญโยนันท์มาเล่านิทานนะเจ้าวันนี้ เรื่องอะไรก็ค่อยฟังกันแล้วกันนะเจ้า ครับโมนครับครับมาแล้วเนอะช่วงของการเล่านิทานเนาะเอาตอบกันสนุกสนานกันไปเรื่องของการใต้เพลงการใต้ปัญหาธรรมะเนาะเอามีเป็นช่วงๆสำหรับรายการธรรมะคลายเครียด เมื่อกี้ได้ยินพอฐานีว่า รายการนี้เป็นรายการเครียด ได้ยินก่อนได้ยินพูดว่าก่อนมีผู้เจ้าบางคนพูดว่ารายการนี้เป็นรายการเครียด แต่เฮาก็ว่าบ่ได้เครียดนะเฮาก็อันใดเฮาก็แฝงด้วยคติ หลายๆอย่างนะเพิ่นก็ ไปอาจารย์สมัครถามปัญหายากกะหาคนเลยว่าเครียดวันนั้น เฮาก็ให้หัวกันมีกันเล่นกันไปพ่องเหนียวไปพ่องเนาะมันก็มีวันนี้ก็ แต่ว่าถ้าคนที่เป็นเรียนจบสูงๆนี่เป็นถ้าฟังเขาละเครียดได้มันต้องคนที่เป็นคนจะได้ฮะเล่มแต่ รักยาเฮาแน่เนาะ เจ้าฟังได้เจ้า รักยา ทำนี่ไปสอนอย่างอื่นตึ้งมาได้เนาะความรู้เขามีเจ้า เอาง่ายเนาะเรื่องเอานี่มันจะเป็นเรื่องง่าย ง่ายๆฟังง่ายๆเข้าใจง่ายตัวเจ้านิมนต์จารย์เรารักเจ้า ๆครับวันนี้ก็มาเล่านิทานให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันวันนี้อาตมาภาพก่อนจะเอาเรื่องของแม่หมาจิ้งจอกเนี่ยศรัทธาญาติโยมก็ถือว่าเรื่องของแม่หมาจิ้งจอกหรือว่าความฮักลูก ความฮักลูกแม่ทนได้ทุกอย่างจะฮ้อนปานใดหรือว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตแม่ก็แลกมาทำได้เพื่อลูกเพื่อความอยู่รอดของลูกอันนี้เปิ้นเล่าให้ฟังในอดีตการในอดีตการเมินมาละหน้าที่ป่าแห่งหนึ่งป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยบอกว่าต้นไม้บอกว่าพืชพันธุ์ต่างๆ
รวมจนถึงสารพัดทั้งหลาย อยู่อยู่กินแบบอุดมสมบูรณ์หากินง่ายๆในป่าในต้นไม้ต้นหนึ่งก็มีนกอินทรีอาศัยอยู่แล้วก็มีแปลงหางไว้ที่บนต้นไม้นกอินทรีเนี่ยก็จะมักจะไปหาสัตว์ทั้งหลายเพราะว่าจะถ้าว่าไปหาไต่สัตว์ตัวน้อยๆก็จะโฉบเอามาเข้าหางแล้วเอาให้ลูกกินอย่างที่เป็นต้นมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยแม่นกก็ได้ออกไปก็ไปหาใส่ลูกหมาสุมาเนอะลูกหมาจิ้งจอกนี่นะมันอาศัยอยู่ที่หนึ่งนกอีซีนี่ก็นึกแล้วว่าวันเนี่ยจะได้ลูกหมาจิ้งจอกเนี่ยเอาไปฮื้อลูกมันกินก็เลยกินโฉบลงมาแล้วก็เอาลูกหมาขึ้นไปสู่หางมันส่วนแม่หมาเมื่อได้หานยาอันก็โล่นตัวไปพระทายาทโยมโล่นตัวไปบอกว่าเดี๋ยวเกินแม่นกเฮ้ยเฮาต่างมีลูกน้อยกันขอปล่อยลูกถ้าลงมาแต่เดี๋ยวเนี่ยเฮาโอ๊กเฮาขมนมเฮากัดเฮาขอให้ลูกปล่อยลูกเฮาเสียแต่ว่าแม่นกนั้นน่ะก็บอกว่าบ่มีทางวันนี้ลูกมึงต้องตัดแห่งลูกกูจะได้ที่ผมปล่อยลูกมึงลงไปหรอกอยากจะได้ก็ขึ้นมาเอากะมันแม่มานะก็ป้อนวอนอยู่ตั้งลูกบอกว่าขอเตอขอปล่อยลงมาเตอถ้าปล่อยสภาพตอกขัดเนี่ยจะได้ท่านมีลูกน้อยเอาก็มีลูกน้อยเหมือนกันขอเอ็นดูหัวโอคนเป็นแม่แต่ว่าแม่นกก็บ่ยอมปล่อยท่าเดียวไปปอก็ยังเยาะเย้ยถากถางด้วยวิธีการต่างๆเยาะเย้ยบอกว่าอย่างใดเนี่ยลูกมึงจึงตายแน่เป็นอาหารลูกกูแน่วันนี้พุทธาพอเนอลูกมึงจะดิ้นเดียวกระเดียวนี่นะถ้าพอเตอะลูกกูจะจิกจะซอบเอาเมื่อขอมาได้เหมือนคำโบราณบอกว่าจะได้บัดได้เล่ก็ด้วยกลบัดได้ด้วยมนก็ต้องเล่นด้วยคาถาแม่หมานี่เจมก็คิดว่าจะทำอย่างใดดีฮะที่จะคือนกปล่อยลูกลงมาเอาไปหันใส่ดุ้นหลัวนะสถานญาติโยมดุ้นหลัวติดไฟอยู่เนี่ยไปหันดุ้นหลัวดุ้นหนึ่งซึ่งติดไฟแม่มาก็ยอมฮ้อนนะยอมฮ้อนเพื่อว่าจะเอาลูกมาให้ได้ก็เลยกราบเอาดุ้นหลัวที่ติดไฟเนี่ยมาถึงที่หางนกมาถึงที่ต้นไม้ก็เลยบอกว่าได้จะปล่อยลูกข้าก็ว่าบ่ปล่อยถ้าบ่ปล่อยข้าจะเผาต้นไม้ต้นนี้แล้วก็หางของเจ้าก็จะต้องไหม้แม่นกหานย่านก็โอ้โหไปเผาข้าแน่หรออ่อนแล้วหรอจะไปเผาต้นไม้เนอะถ้าต้นไม้เนอะก็หางข้านะมันก็บ่เหลือลูกข้าก็ตายนะอ้าวแล้วทีเจ้ายังฮักลูกอะแล้วข้าบ่ฮักลูกกะจะปล่อยลูกข้าลงมาก่อนข้าปล่อยลงแล้วข้ายอมแล้วว่าแล้วก็แม่นกก็จึงกราบลูกหมา
น้อยเนี่ย ลงมา เอามาหมอบเพื่อแม่มัน อันนี้อาตมาภาพอ่านว่า ความเสียสละ ผู้เป็นแม่ เสียสละแม้กระทั่ง ยอมทนยอมฮ้อนเพื่อจะปกป้องลูกของตัวเก่า อันนี้เกี่ยวกับความฮักของแม่เนอร์เอามาเล่าวันนี้นะมันเป็นนิทานป่าเย้านิทานที่ป่าเย้าก็เอามาเล่าให้กันฟังเนาะเอาท่านเนาะช่วงของนิทานอาตมาก็คงจะมีแค่ยี่เนาะขอเจริญ จ้าตอนนี้การสมัครไปครับแม่บุญกับพี่พรเลยค่ะ ช่วงเล่านิทานของอาจารย์อาลากนอฟังนิทานก่อนนอนฟังนิทาน เจ้าไว้สาเจ้า มาแล้วเจ้า นิทานเรื่องหยังแม่ โอ้เจ้าเจ้าอืมเจ้า เจ้า นิทาน เจ้า สั้นๆแต่มีคติเหมือนกันนะครับเนาะ อาจารย์อารักษ์สั้นแต่มีคตินะแม่ฮักลูกฮัก ใหญ่ก็มีลูกมีเต้าเนี่ยก็ยังฮักอยู่เนาะฮักลูกอะ ครับแม่รัก ฮักของแม่มันต้องมีหมดอะตลอดชีวิตทุกวันมีกว่าจนห้องมาอยู่กูละ เจ้าสวัสดีแม่บุญเจ้า เจ้าสวัสดีน้องพรเจ้า เราก็ชาวเนรนะครับเจ้าจ้าสวัสดีน้องใหม่นะเจ้า สวัสดีเจ้า จ้าสวัสดีลุงหนุ่ยเจ้า โอ้สวัสดีครับ แม่ก็ได้สวัสดีจ้ะเดี๋ยวแม่สวัสดีค่ะเดี๋ยวดีอันไว้สาได้จานเนอร์เจ้าแล้วก็ไว้สาท่านสมัครตัวเจ้า เจ้าแม่บุง ไว้สาในรักตัวเนาะ ไม่พูด เจ้าสวัสดีน้องใหม่ตัวเนอร์ เจ้าดีเจ้า จ้าสวัสดีหนุ่ยตัวเจ้า สวัสดีครับผม เจ้าสวัสดีน้องพรตัวเนาะ จ้าสวัสดีเจ้า เจ้าแล้วก็สวัสดีอันพี่กรตัวเจ้าไอ้นึกตัวเนอร์เจ้าสวัสดีเจ้า แล้วภาษาท่านพระเจ้า เจ้า ลืมเจ้า ถ้าไปเป็นช่วง มั นะ ไปยาวไปยังกำมาเก่ากันหน่อยอันแรกแล้วก็น้องไหม เป็นช่วงนอนหลับหรือเป็นช่วงเราแจ๊บแม่ คำมาเก่าคำว่า กำมาเก่าก่อน คำเก่ากะ เจ้า อันนี้คำว่าคือ นะคืออีก คือ อ๋อมันไปคือบางเพื่อนหรอ เลยแต่ความหมายอันนี้ก็คือว่าอีนะอันนี้จะเขาอู้กันแต่เจ้าเนาะนี่อันนี้อู้ตามความจริงเนาะแม่ก็ใส่สร้อยอ๋อ โอ้ล่ะ ก็แขนของจริงแหวนก็ของจริง แล้วมันก็จริงหมดอันที่หูแล้วก็ไปซื้อมาใส่ถ้าลูกเคยเนาะลูกเคยแม่นะเกี่ยวกับคนไทยเนาะหันที่หูแล้วมันก็ว่าสวยดีแม่
ไม่สวยดีมันเหมือนเพชรนะเนี่ย อืม คุ้มนะเนี่ยเกี่ยวไว้เนาะ อืม แล้วเขาอู้ตรงๆนะเฮิบ มันคือ อะไรเป็นเฮิบ แม่ว่ามันคือไปว่ะ คืออะไรอะอะไรอะคือเฮิบอะไร อืมอืม อ่า ของเจ๊อ่ะ อธิบายให้ฟังว่าเฮิบมันคือของเจ๊อะค่ะ อืมอืม ว่าไงลูก อืมอืมอืม ว่าเข้าใจ เป็น เนาะ คนไทยเป็นหูเรื่องอะไรหมดหูเรื่อง มันเป็นเรื่องลูก เคิบนี่มันมีหลายอย่างเนาะหลายอย่าง ไปใช้ได้หลายอันเนาะ จ้ะ เคิบของเปิดของนี่นะก็มีเนาะ ของเคิบของเก๋เนาะ จ้ะ เคิบ มัน หรอก มันไปหัวเหมือนกันนะ อืมอืมแต่กะของ ยัง เคิบ ไม่ ได้ ได้ ว่า เหมือนกันแน่ ข น อ อง น เก๋ก็ว่าเป็นของเปิดกรรมเก่าแต่โลเคิบอ่ะ อืม นี่นะพอลืมคำนี้อะนะ อืม อืม ไม่เคยได้ยินเนาะ จ้ะลืมละลืมนะผมซ้ำนะ จ้ะได้ยินก็กรรมเก๋นี่บ่อยเคิบว่าของเปิดมาเนาะ จำเอาจำมาโอ้ยเลยละ นี่ก็ฟังที่เปิ้นอู้กรรมเก่านะนี่กะเจอแม่ข้างก็จดเจ้าก็ได้จดไปไว้ไหนก็บ่ฮู้เนี่ย ดีจ้ะ จ้ะสวัสดีเจ้า แม่หลวง แม่ก็ไม่ได้ยินมือนะหลวงไหม เออเคิบ ตามมาเคิบนี่น่ะ จ้ะ ดีลืมอ่ะ มันเป็นข้าวโกบกับแม่ หยัง ก็ท่านเป็นคนไทยมึงก็บอกว่าจัก คนอีสานแม่บ่แต่คนเมืองเจ้า เออ ไหนท่านสมัครก็เหรอ ไปเคิบเอาคนมากกันนั่นเนี่ย อีสานก็มีอีสานก็มีคำว่าเคิบเนี่ย บ่มีบ่เคยได้ยินแม่ บ่เคยได้ยินแม่นบ่เคยได้ กรร ยิน ม เปิ้น โบราณกรรมสอน เรื่องเคิบเอามาอย่างเอามาเนี่ยเนาะ เคิบของเปิ้นเนาะของเคิบของว่าแต่ของเก๋เนาะ อย่างนั้นเนี่ย อืม โอ้หน้าคนอยู่ดีๆเนี่ยจิตใจแต่หน้ามันไก่กันนะกูต้องเคิบเอามาได้เป็นคือกูเนี่ยอยาก อืม ภาษายองเนาะจกคณาออกแล้วก็ไปจกเอานาเปิ้นเคิบเอาของเปิ้นมาอยาก เคิบของเปิ้น ยินมือ นะของเปิ้นนะว่าของมันติๆอ่ะ ยาวแต่ไม่ฟังตลอดอ่ะ ฟังจนจบคุณ ครับ เจ้า จ้ะ เคิบ แม่คือฟัง จ้ะไม่ต้องให้ได้ยินมันก็มีกำลังได้ยินใหม่เหมือนกันนะ อันนี้ได้ยินมาหน่อยละ จ้ะถ้าของเกือบนี่ของนี่เหมือนกันนะเนาะเที่ยวเขาว่าของนี่เนี่ยเขาว่าเกือบหรือสก้าเปิดอ่ะ เคิบจุบ เมื่อ เนาะ จ้ะ จุบก็จุบได้เนาะเคิบเคิบนี่นะเนาะ จ้ะ เขาจะว่าองค์ของโลกของแม่ เนาะ ของแม่ ใจได้หลายอย่าง มีนักตัวนั่นนะ คือ ของมันนั่นนะมันเพิ่ม เคิบเขามุ่งบอกว่าถามว่าเคิบมันเป็นอะไรยังดังเนาะเราต้องอธิบายให้เขาทำกรรม เขาจะว่าฟอร์มก็ได้ ก็ได้ ยังก็ได้อ่ะที่มันของเปิดมาน่ะ แต่มันแปลตกก็ได้อย่างเนี่ยก็คือพอเอามาหัวได้มันก็ได้เหมือนกัน มีแหมกามหันเปิ้นมีจะไปใครได้เห็นเปิ้นขี้ไหลจะไปดูแควนว่ะ คนมีไปแค่ได้
เพิ่นขี้ไล่จะไปดูแฟนไปดูถูกเพิ่นเพิ่นถูกเพิ่นอยากเพิ่นบ่มีเนาะอันเพิ่นมีกว่าอันอิจฉาเพิ่นใครแค่มีอย่างเพิ่นน่ะเนาะซันเนนเนาะแต่ว่า ช่วยแปลเนาะปกติอันนี้บ่มีคำแปลให้เจ้า เจ้า ช่วย บาง แปล กรรม เนาะ เพิ่นก็มีบางกรรมก็บ่มีเจ้าเอามาแปลเอากึดเข้าใจไปคนเดียวเนาะเน็ต เปิ่นได้ดูแควนดูถูกดูแควนเปิ่น อืม เปิ่นหนุ่งเสื้อหนุ่งผ้าปุ๊บ อืม มันมาฮักเนี่ย ก็เพิ่นมีอันน่ะเนาะ มันเป็นรักเปิ่นเลย อืมดูถูกดูแควนเพิ่นอย่าง ครอบครัวท่านมีลูกนักเนาะ มีน้ำกระตุกกะกะ เห็นใส่กางเกงขาดก้นกัน ปูดคนของหยังพ่อมั่ว เอายางหัดเอาเสือกปอมัดกันนี้เนาะสายรัดเอวก็ เอ เอา วนะ เสื จ อก ก ปอ ตาม มา เอ หั ว ดเนาะ เอวเตียวเนาะเอวเตียวนะเนาะเตียวปูดท่วงนั่นนะ ร้อยคอน ยังไงเลยขอดนั่นนะเนาะปูดหูไหนมันก็เอาเชือกไปมัดไปจอกให้เต็ม เกือบ ตัว เกือบก็บ่เกือบก็บ่มีขี้เกือบก็บ่มีใส่เนาะ มีใช่นี่นะคนตุกหรอลูกหลายทำให้กันเนาะ จำพ่อน่ะ จะตีจำพ่อยหนังแหวะตะลุม ข้าวน่าจะไม่พอกินก็เห็น บ่ ผ พ อ อ ม แหละ ๆเนาะ เออ ผอมๆหันกระดูกอ่ะ ได้กินเต็มบ้องเนี่ย เห็นตาก็เว้า โอ้ถ้าเป็นเดียวนี้ถ้าตุกอันนี้โอโตตะอยากแต่นั่นเนาะโดนนะเนาะ จ้ะ อืม เมื่อก่อนมันต้องมาถึงลูกกินนะเนาะ แม่นเพิ่นอย่างพวกเสาะมันกินได้อยู่ดอกออกไปกันส่งกันนาเก็บพักไม้ใส่เขือแต่หมูหัวหมูหาวเดี๋ยวไปมีอย่างค่ะชื่อหมดที่หาอันมีตังบ่ได้สีเนาะทำปากทำกิน อืมอืม แค่นี้ก็ห่วงตอนเอาถึงห่วง เขาก็แจกของแจกผ้าเพิ่นก็วิ่งมาเนาะ วิ่งมาก็เข้าแถวก็แบ่งปันคนอื่นพ่องกันเนาะ นั่นเข้าแถว โอ้ ได้เสื้อคนละตัวได้ติ๋วคนละตัวได้ แต่ก่อนเพิ่นตุกเพิ่นยังมีกลิ่นเนาะ ได้นมคนละกล่องเนาะ ทำไมเพื่อนจำหน้าแจกผ้าแจกตัวเนี่ยบอกผี แม่น ลูกแล้วขาดแถบพูดแถว หนักเอาง่าย หน้าก็ยังไม่ได้หนามัดจอกเอานะ แม่หนาวได้ห่มผ้าเนาะ แม่นเอาชุดเอาอย่าง เอาสุด มาห่มมา ชุดผ้าเมือง อุ่นเนอะอุ่นนะ เมืองชุดป้ายเมือง ถ้ามีลูกนักสภาเวลาห่มผ้านะ ลูกกันเนาะ ก็ห่มขี้โป้ขี้ยานะจัดกันมา อุ่นเนอะแบบไม่มีใส่นะ ขี้ยาน่ะ ครับ สีเทาๆนะแล้วมีลายหัวกับสีตะหัวเนาะ จะไปที่เจอถ้าดินมันจะหนาวนะเดี๋ยวก็นอนดื้อ มันลื่นแท้กะ4 3 4 4 5นะครับก็เหนียวสักกันนะ เปี้ยลามไปเจอกันหมดเลย มันตึงรับอยู่ต่อไปนะคนไปเยอะยอ เนี่ยเปี้ยหมดเลย ลูกเนี่ยพูด แต่แป้นมือโลละตับ ไม่เหมือนแม่เลย แก้โหรับสวน ตาย 3 4 โหเปี้ยหมดละ เหี่ยวคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวคนเดียวแม่มัน ลูกมันน่าเสียเนาะก็พ่อนอนขวางไว้ที่แม่นอนขวางที่ลูกน่าเสีย
เลยแต่ว่าอันนี้กับได้เหี่ยวนะมันจะมาเปี้ยนะ โทษแต่คนอื่นตัวเก่าแดงโอ้โหเนาะ ไปคนใดบอกว่ามันยะหรอก เตรียมหมดอ่ะ บางคนมันเหมือนลูกเตียวนอนละเราอะหัวอยู่เดียว ดุมเล่นในที่นอนอ่ะที่นอนไม่นอนอ่ะ น้ำเช่นนอนสลีหรอนอนท่าปูอ่ะก็ ปูผ้าแลบเนี่ยโม่ปูน่ะ คนสมัยก่อนนะแม่คือไปอันนี้เขามาซื้อเก่าขี้หลังเขาก็กักโกแต่ แต่เนาะแต่ปีเนาะไอ้เนี้ย ดุมได้นอนที่นอนหรอก นอนถ้าโลผ้าปูนะ เอาได้ กอง ดาว กองกระดานเนี่ยกองกระดานมันตึงปูนอนอ่ะผมนี่นะ เงินเดือนดาวกับ ตองเหรอตองตึงอ่ะ ยามหน้าหนาวหน้ากับผิวหันผิว ต้อง นี่ ตึงพ่องคาพ่องนี่กะเนาะ ก็โคนโต๊ะนะแม่โคนโต๊ะเนี่ยไข้หุยเนี่ย หัวย้อยโตว่ะดุมได้นอน ได้รับมันเนาะฝนหัวน่ะหรอ โอ้โห ไข้ไข้แต่ละหน้าเนี่ยนะแล้วของเปิดเนี่ยนะหน้าฝนนี่ของ ข้อมือ ได้นะเนาะโตแค่ตึงวัน3 เดือนก็ตก3 เดือนนั่นน่ะเนาะแต่ก่อนนะ เมื่อก่อนนะแต่นะแม่ จ้ะ ถ้าได้แต่ มันซึ่งวันข้ามคืนหุ่งได้ละ ได้หรอ เจ้าแม่ก็นึกว่าหมูติอูนี่แม่มีไผ่ผ่านสักคนไก่นะ ถ้าผ่านไปอู้ได้ยังไงอะ ผ่านมาหูรถแม่ ผ่านมาหมดอะเวลาอ่อนอะ ไม่ว่า ลูกเดนเนี่ย50นี่มาถึงเนี่ยมันจะไม่มีหวังสมัยเนี่ยอย่างแม่นี่80นี่เนี่ยแม่ต้องถึงอยู่แล้วแม่ต้องโดนอยู่แล้ว ครับ ไปไหนมาก้าเนี่ยมีไปโดนหรอกเหมือนแม่หรอกอยากให้หน่วยนอนมาในเหี่ยวอยู่กันนะบ่มีโดนนี่มาโดนหรอกอย่างแม่ตอนนี้โดนอยู่แม่นี่โดนหมด นั้นสักการไปโดนใหญ่มันจะเตียวปุ่งไว้เว้ยปุ่งโดนผ้าห่มบุกอะ ตามที่คนอ่ะก็ต้องแม่เดือดร้อนละอันยางโคนหัวที่ไหนก็วันเลยวะ แม่นี่โดนทุกอย่างที่อู้กันในวิทยุนี่โดน แป้นมืออ๋อโอ้ว่าโดน แต่กล้ามวะเนาะ ครับ ตาบเอาต่อไปกำอย่างแถม ผมเกิดอะไรหรอ เคิร์ฟไปแล้วเคิร์ฟแล้วก็อย่างพวกเคิร์ฟนี่มันยาวต่อไปตัวขี้ยาก็อู้ได้หลอดเกียร์ พูดหรอ เอานี่บอกความตุกกันอย่าอยู่กับปีนกับมือเนี่ยแปลว่าไงเน้นความตุกกันอย่าอยู่กับปีนกับมือ ทำตุ๊กกันอยาก แล้วก็อยู่กับปีนกับมือ พอดเนาะการทำมันเอาคนนะจ๊ะ แล้วขี้ข้านก็ไม่ได้กินแน่เนาะความตุกเนี่ยกันเนาะต้องมันเนาะ ด้วยสองแห่นี้ที่สร้างโลก นั่นเนาะส่งปีนส่งมือเนี่ยค่ะถ้าใครได้นั่งอยู่ไม่ได้กินนะ ไม่กินละอ๋อ ไม่ชอบมาหานะ อ๋อ ถ้าต้องมันปีนมันมือเจ้า ต้องขยันนะเนาะ แม่
แจ้ง ตุ้ม แจ้ง มั มาน แล้ว ขี้ค้านแบบนี้นะ มีอยู่เนอะตามต่อไปในเลี่ยมเจ้า เลี่ยมหมอ เยี่ยม โอ้อันนี้มาเลี่ยมมาเปิ่นอุ้ยมาตุ่น ขายปีกนี่นะ เลี่ยม ที่นี่เราจะไปอยู่กับพี่น้อยสักก่อน เยี่ยม มันเลี่ยมกะ เจ้า เลี่ยมมีหลายเลี่ยมนะเนาะ ครับ เลี่ยมอย่างพ่อ แล้วก็เรื่องกิน เลี่ หร ย อ มอย่างพ่อ เรื่องกินของเพื่อนนะ เลี่ยมแล้วยังบ่ปลอมยังบ่เสือกคำต่างหากก็มีนะ เออเลี่ยมหลายเลี่ยมนะ เพื่อนหรอ อันมันมาด้วยกันเลยลองทั้งเนี่ยมาด้วยกันเลยคู่กันเลย เดินน้องสาวไม่โจว่านั่นน่ะมันพอใส่ชื่อแกว่าเลี่ยม เลี่ยมนั่นแหละ ชื่อเลี่ยม เลี่ยมอดหูอดร้อย แจ้ของยอมฮักแต่แหลมล่ำเจ้โคตรนะคนเขียนเขาว่าไอ้นี่ก็หัวเรียบมากว่ะ หัวเลี่ยม ชอบกะแต่โอ้ยเรียนสีเก่งเขาว่าไอ้นี่หัวเรียบไปเลย หัวเลี่ยมหัวแหลม เลี่ยมพอดี แต่ว่าหัวนั่นนะมั้งหัวอย่างก็ที่อยู่บนต้นไม้หัวเลี่ยมหัวเลี่ยมหัวมุมหัวแหลม อันท้ายซึ่งบรรทุกใจคนตะโกนนะแม่เอาหาที่ว่าได้อ่ะ เองก็จันหมดนะแล้วก็คือไม่เกียดอยาก ดีครับ รอประกาศแท้ๆแล้วว่ารอประกาศเด็ดหมอ ทุกคนมันแค่หาเรื่องหรอมาค่ะเทสละเอเนาะ ฮะเจ้าจ๋าเหรอนี่มันเจ้แล้วมาใส่ไปเกี่ยวข้าวตั้งนอก หาเทสอะไร ไปเกี่ยวข้าวตั้งนอก คนเดียวก็ตั้งกับไปเลยเนาะ แล้วก็นี่มันมีสา แต่ ระ เมีย มันไปกินมายากกินนะกะ ซ่อนแล้วเมียมาสเปยซ่อนแล้วไปไหนก็ไปเถอะเนี่ยอย่าไปต้องหายเตามีแล้ว มันไปหมด แล้วเหลือก็กระเป๋าเป่า ไปกินงอกหมดอ่ะจอไม่ได้ก็จอผักกาดถึงวันอ่ะแต่วันหนึ่ง ตัดเด็ดได้ วันหนึ่งกำปื้อเนี่ยมันหันหลังปุ๊บกำปื้อกันปุ๊บนั่นหลายวันติดกันแล้วบอลลู หลายวันได้อะ ใช่หน่อยยังว่าให้ทอตัวน่ะได้ เขียนได้ใครเขียนเอาไว้แต่บัดนี้ห้ามเอา อย่าชอบค่ะ ขอบ ว่าถูกติดตัวเดียว หาเทศเย็ด นี่ แล้ว มี ก็เลี้ยง ร้อง หลายช่วยนะ อันนี้เจือใจ ต้อง แย่ เรียนพอโฟ อย่างไรหนุ่ยก็ได้อ่ะ นี่มีเรื่องนะนี่เจือแก่น่ะเจือไก่มาดูดูไหมล่ะดูไปเป็นลำบากตายเงี้ยมาหรอกตายเป็นลำบากเจ้าเราบริโยมเพื่อนมาฝากคือว่าต้องมาฝากไว้เงินจะเรื่องหลวงลุงอยู่เพื่อนฝากไว้ที่อะไรแค่หรอกมันโยมนะใครเอาบอกเรื่องบอกโยมตัวเนาะโยมพักป้าว่าโมงนั่น
วงมันเมื่อน้ำ เสียงพัดลมเจ้า พอดีตู้เอาขายยามาโอ้ทำงานอะไรเป็นจักจักดีนะผมว่า ขนมปีกอ่ะขนมไม่เลยว่าขนมปีก หัวเลิกนะอารมณ์มันมีว่าอารมณ์ใหม่นะ อยู่ก่อน เงียบแล้วเจ้า ตอนนี้เงียบแล้วตะกี้ดังฟุบเปิดขนมใหญ่มันหอนอ่ะไอ้เด็กที่เปิดตัวน้อยเดี๋ยวได้เปิดตัวใหญ่ อย่างเดือไปก็ฮ้อนตีๆอ่ะ เปิดกี่ตัวนะไม้ โอ้ซ้ำหายเจ้าเปิด3 ตัว เอาเปิดนั่งหน้าไม้บ่บินไปบินมาว่ะ ตัวน้อยตัว 4 ตัว ชัดจะ มี ยิ่งเหมือน 3 ตัวฮะ ทำไมชัดจะใหญ่จะ ใหญ่แล้วหรอน้องใหม่อันใหญ่เนาะ เออ โลตัวเล่ๆนะ ก็มีที่วางให้ที่คอย เป็นห้องน่ะ2-3 ตัว 4 ตัวนั่นเองเดือน นั่นไอ้ว่าบนเตียงตัวบ่ มีขา2 ตัวมีสไลด์ลงได้ขึ้นลงได้แล้ววางโต๊ะ2มันมีที่วางเลยซื้อแบบสไลด์ลงได้เนี่ยหมูอย่าไปวางไหนนะอย่าซื้อก็ไม่ได้ว่าฮ้อนน่ะ ฮ้อนแม่ บ่ติดแอร์นะ ไม่มันจะฮ้อนขนาดอ่ะ บ่ติด มัน แอ จะ ร์ ถึง ที่เปิดกัน3 ตัวนะวันนี้3 ตัว 40องศานะวันนี้นะ ประหยัดไฟนะ เนี่ยวันนี้นอน ฝนมันขาดช่วง จะที่คน ปลายเดือนฝน น้ำอ่ะถ้ามีน้ำต้องใส่น้ กินน้ำน้าน้องสมาเตอร์ที่นอนก็ไปห้องน้ำมาหมดกินน้ำเห็นเนี่ยห้องน้ำบ่อยเนาะเอากินน้ำตัวเนาะ แม่อาบน้ำเมื่อกี้ฮ้อนไปอาบน้ำ ำจะ อ้าวจำต่อไปอันอย่างละเดี๋ยวนี้มันก็ได้น่าสงไปน่าสงเก็บมาเรื่องยาว หน่วยเล่าประจบสักครับเนี่ย แต่หรอกไม่ไหนล่ะ อ๋อ จบเลยยัง คนฝากอันปะเต้าตู้ลุง ตู้ลุงคนว่าคนไม่ได้เจอตู้ลุงฝั่งไปว่าตู้ลุงก็บินบานมาว่าเจ้านั้นได้สักอย่างอ่ะขึ้นมาจนยังลงว่าตู้ลุงถ้าว่าฝากปะเต้าแกนตู้ได้ได้หรอนี่กันนะนี่มันได้อย่างทุกอย่างอ่ะเนี่ยมาวนเลยหนังเรียบร้อยลงแล้วนะกันเลยนะกินบอกเนี่ยเขาฮะกินอย่างนี้อ่ะอย่างนี้รู้จักอ่ะ ปากเกน ปากกินโยมมาอย่างเป็นปากกินมันเคยได้ยินอย่างปากกินแหละจะต้องมองแหละนี่แย่เร็วนี่ต้องไม่แย่ปากกิน มันหูเรื่องมันอยู่กับทุกเจ้าหมูเรื่องเถอะ ทุกโยมก็อยากเข้าละมาต่อหมดเอาไว้แว่นลูกอย่างยิงขึ้นเปลี่ยวมาต่อเนี่ยพอปากกิน ใส่หัวมันนั่น มันเป็นหัวโยมโบ้แค่มองบักกิน
นี่พโยมบอกว่ายี่กับปากกินนี่แหละ ก็เลยมันเอาห้องโว้มีมันจะเอาห้องเลย ว่าปากกินเนี่ยยี่ละถามเนี่ยว่าจำไว้อ่านมาสักเดือน2 เดือนนะหน้าทุเรียนนะ หมดตัวทุเรียนทำซ้ำ ฝากทุเรียนไว้แก่นเนี่ยทุลงวิบากมาเข้ามาจากพอดีปากกินทุเรียนพวกว่าป้าฝากทุเรียนไว้แก่นลุงโอ้มาเลยนะ เก็บประเคนเลยไง เย็นเลยอ่ะ ทุเรียนทุบหัวกัน ถ้าเป็นวันนั้นวันโกนเนาะทุเจ้าตุลุงโคตรผมไม่อ่ะ ตายแล้วเว้ยกินนั่นเลยเหรอนั่งโคตรหลายแว่นจะดีอ่ะ ลูกนี่มาต้านเลยค่ะ งงยองกันใส่อ่ะโบ้ตายตายเลือดเบอร์อ่ะ อันนี้ได้จากตัวเก่าหรือว่ามีสายส่งมาให้ ใส่หัว อยู่เจ้าเลยค่ะ ฟังนี้อยู่ไง ว่าอ่อนมันคนใหญ่ไม่ได้สื่อสารอ่อนเข้าใจหรอกวางโมโหเอาโมโหว่าละเนี่ยบอกเป็นเนี่ยบอกเที่ยวโคกลางอะไรอ่อนละ ก็นี่เราอ่ะนะคืนนะ แกของตอมนี่ดังมันอ่านตาแกละครนี่มันเอาบอกอย่าอ่านบอกมาเชื่อว่าโอ้ยอย่าที่เนออย่ามันก็ได้พูดอะไรเนี่ย เปิดกำลังโมโหหิวเลย ถ้าคนที่ก็ตื่นแม่กูก็ฮับมันก็เลี้ยวนั่น คนกันเองวันนี้เนี่ยก็ห้ามได้หรอบางทีบางสิ่งที่กระเรียนที่ว่าจะเรียนเบอร์บอกว่าถ้ามันต้องมีข้างฮับก็ได้เนี่ยเพื่อนก็เมย์ก็ได้บอกชื่อแล้วมันก็รู้ละเอาบอกเขารู้เสียไหนยืนมาแล้วนะเนาะยืนมาแล้วลุงแล้วเนาะแบบได้หรอจะตอบได้ว่ามันก็คือการประเทศต้องเกณฑ์ลุงเลยว่าโง่หิวหรอจะสอนมาเสิร์นอะไรอ่ะอีเงี้ยเนาะโอ้โหไอเรียนมีระบาดก่อนไอเรียนหรอว่าโมโหหิวนี่มันทำเมื่อคนเนี่ยหูตาลายมดนะหมูเนอะหัวเกยอ่ะโอ้มันขาดสติสตังเนี่ยยิ่งด่าเนาะมันที่มีเตือนละมันเหี่ยออกหมดเลยเหี่ยออกหมดที่ห้องไปกินเขาว่าเป็นปีน่ะเป็นปีเข้าอ่ะมันเป็นยังไงเนาะเขาว่าเหี่ยออกที่หลงเหี่ยออกหมดละออกแล้วก็ใจบ่ค่อยดีอ่ะเหมือนกันต้องกินข้าวไปได้ไหมก็เลยมาได้เลยนะก็ได้มันเคยเป็นเสื้อเขามันติดกินข้าวไปได้มันต้องกินน้ำวันกินเนื้อไม่ยากนะปีเข้านะก็เขาโอมเราเข้านะไม่วุ้นโอมไว้ก่อนก็ปล่อยดูดไปอ่ะดูดปล่อยดูดไปนะฟังกินไม่ได้เนาะครับฟังกินไม่ได้ไปไหนจะไปแก้ตายหมดเนี่ยคำพ่ออ่ะคำพ่อเนาะ
ครับลงความประหยัดอ่ะ น้องนี่ก็อย่างที่ว่าเป็นอย่างหวานๆกินก่อนถ้ามีนมก็กินนมก่อนก็ไปสักกันเนาะเดี๋ยวค่อยกินข้าว อืม นั่นก็ได้ข้าวอ่ะ จะไปกินเพื่อนอยู่ในกัดตรงไหน บางที คนหิวแล้วไปเนาะ จ้า ก็โยนนี้อ๋อเขาปิ้งกุ้งนึ่งปูกันนี่เนาะ จ้า โอ้น้องก็ซ้ำมันนวดแผนโบราณเนี่ยน้องตั้ง10 โมงถึงเปียกเนี่ยถ้าใครเนี่ยก่อนเปียกนั่นแหละ เข้าไม่กินกะเข้าง่ายอ่ะ เอากินข้าวต้มกอกแหละ อืม ไม่ใช่น้องสาวแกต้องว่าเนาะก่อนที่จะนวดนี่1 ชั่วโมงต้องกินข้าวให้เรียบร้อยเสร็จจะนวด10 โมงกว่าข้าวก็ต้องเตรียมเรียบร้อยเลยถ้าไปกับมาเนี่ยมานวดที่เนี่ยที่บ้านเนี่ยนวดแล้วมันค่อยหลับเนี่ย มันเบาได้ ลูกน้องเอากุ้งมาให้ปลาหมึกมาให้เนี่ยก็ได้กินหันน้ำจิ้มน้ำเจิ้มอย่างก็วาง นอนรับไปเหรออีก น้องน่ะบอกว่าเอาวางไม่ก่อนเถอะให้หลับแล้วก็วางให้ปูยิ่มได้กินได้ค่ะมันมีปลาหมึกสอนหมอกปลามือนี่แม่นะว่าเขาซื้อมา2 ตัวถ้าปูต้มหน้ากูเนี่ยไปเที่ยวก็รู้กุ้งกับไปเที่ยวขนาดลายขนาดแล้วเนี่ยหลาย12 คนละลาย โอ้ 12 คนละ โลพอดีเนาะ ก็ลูกน้องไอ้หนุ่มนะถามพ่อแล้วนะตอนแรกอันคนนี้ไผถ้าได้ทุกคนนี่นะคนละร้อยจ่ายหมดเลยนะเขาจำได้แต่ว่าถ้าจำคนใดไม่ได้ก็คนนั้นจะไม่ได้เนาะถ้าคนใดจำได้คือ100คนนั้นจำได้คือ100นะก็ว่าแกจำได้แค่4 คนเลย แค่จำไผได้หมด1 ประวัน2คือน้ำ3แล้วกว่าแค่4 ลูกน้อยไอ้หนุ่มนอกนั้นจำไม่ได้เลยรับไหมล่ะ ก็มาก่ะพ่อแม่ก็มาเลยเหรอน้องก็มาเลย เงินมันเชื่อม มาเลยจ้ะมาตลอด มันอยู่เท่าไหร่วันหรอ มีความจำได้อ่ะวันนั้นมันขี้เล่นบ่อย่างไอ้หนุ่มที่มันมาถึงห้องห้องตาหรอห้องอ้ายเสียงมาก่อนเลยเจ้าเราก็จะดูอย่างนี้เนี่ยเอาของมาก็มันไม่มีปูกุ้งก็ปิ้งไปกินแล้วไหนผ่อนไปเที่ยวสกายหน่อยอ่ะไปเที่ยวเนี่ยนะหรอเอาไว้กันเถอะดีนะบ่ปิ้งหมดนะปิ้งสดๆไว้อยู่เขาไม่เที่ยงเลยเขาไม่2 ตัวหม้อไฟมันเลย2 ตัวไล่ทำไม ตัวไปเที่ยงฮะ ไม่ใช่จ้า อย่างก็ ไม่ใช่ใครดีน่ะ ย่างกับมือ ปลาหมึกย่างดอกปลาหมึก
เป็นหนวดเห็นนะ จ้า จะทำให้เขาย่าง ย่างจะย่างมือหน่อยแห้งย่างหมกน้ำหยดสักกำก็เอาละ ที่น้องได้กินเนี่ยคือลูกน้องมันเป็นหนวดนะ หน่อยใหญ่น่ะ รสใหญ่ ค่ะไม่ใหญ่ค่ะ หวานดีเนาะแต่น้ำจิ้ม ที่ ตา พี่ ม น้ำ น้ำรส จ้า ที่ของใช้มันอย่างก็ช่วยแบบกระดาษเนี่ยกินกว่างเลยต้องละ ถ้วยที่เดี๋ยวคนถ้วยใช้ถ้วยกระดาษ จ้ะ กระดาษผมจะคนเอาอย่างของแปลงนะใจก็กว้างเลย อ้อยจานอ้อยของ มันอ้อยจะแข็งหน่อยนะ มันแข็งได้ใส่ของฮ้อนได้ ไม่เอา กินกันอันน้อยเดียวเนาะ อย่างห้องยังมันมีน้ ของอย่างของแสนแสบ ำห้องยังมันมีน้ ของมีน้ ำนี่ของพี่สมัยนั่นแหละพี่สมัยได้จำมาได้แล้ว แล้วคือฟันที่ปรุงทองมาค่ะ ครับ ำของมีน้ นี่เขาต้มด้วยฟันปรุงทองประกับ แรงน้ำใจ เพราะว่า ของ ห้ แร อง ง ยัง น้ำใจ มีน้ำห้องอะไรไม่มีน้ ำของ น้ำห้วยน้ำคลองอย่าไปลองน้ำใจ ำได้ ร้อนตับแตก ได้ จำมาได้ไหมหรอกมันเมินแล้วจำมาได้นะ นี่นะทำไม่ได้สักร้อยแล้ว ย้ายผมมาจ่าย ไม่ได้สักร้อยแล้ว เน่าเลย เอาหรอ เอาละ คลองตัน ของตัด ครับ ของกี่ไปถามเตียนรายการตรงทองอ่ะ ครับ กี่เล่นตละอ่อนม่วนเนาะ เพราะเราออนตอบหลายคนแล้วน่ะมีเราออนหลายคน บอกเนาะ เจ้า ฟังตัด มันม่วนอยู่ตละอ่อนเนี่ยถ้าก็หนึ่งไม่ห้าก็เจอน้องแอมที่มาบ้านน้องนะมาป่าน้องแอมเป็นหลานนั่นอยู่กองไปกองเพิ่นอยู่บ้านตัวปุ๊นี่มีหลานมาตัวมาถึงมากอดปะท้อว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นดาวไทยเนี่ยหนังสือกำมันก็เอาเมียไปละ ลูกละโม หันนะข้าวเมินขนาดนี้ น่าจะขนาดสู่4-5 โบราโมอะไรอย่างเข้าโต๊ะปุ๊บใบปกดิน มันจะไข่มันเยอะ ฮะ จะไข่มันเยอะ ไม่หรอกอ่ะมาแล้ว ไม่เจอจอด ไอ้นึก ไม่นึกดี ขอถามปัญหาสักข้อนะครับ ครับ ทั้งแก่หลังกุ้งลงน้ำบกคูณคืออย่างครับ ไอ้ยังก็ ทั้งแก่หลังกุ้งลงน้ำบกคูณ ยังแกหลังโป้ ลงน้ำบกคูณ เบ็ดจอมเบ็ดมาใจ ใช่ อันนี้ค่ะไอ้ยังก็ลุงกินน้ มาใจ จอมอันดำ ปลาจอม มาใจ ปลาร้า ใจเย้ ำลุงกินน้ำหรือใจเนาะ มาใจ นักกัน มา ลูกที่วิดน้ำก่อนที่วิดน้ำก่อน ครับ
ปลากินยุง ไม่ใช่เย็ด ปลาไหล มันเป็นตกกุนเบ็ดนะ กล้องเบ็ด กองเบ็ดถูกแล้วครับเบ็ดกอง อ๋อ แกทั้งแกหลังกุ้งลงน้ำคูน ครับอ๋อ อืม เดี๋ยวน่าเกียดไปจำกล้องแล้วหรอ นั่น ดิ้งกันแล้วกันแล้วกันแล้ว ตัวโตเรื่องได้ปลาโต ตัวเบล่เล่นห้อย พวกเรามันได้เราจะตะป่าไป การสมาร์ทโทรมาเบอร์สาม เก้า แปด ห้า นะ สิบกรัมมันนั่นจะหมดรับเบ็ด เบอร์หยัง โอ้ เตือนละ เบอร์หยัง 062แม่น101 โอ้แน่ละดูข้อ2อ่ะ แม่นว่ะ 538 062 279 3956นั่นละ โอ้3956 อ้าววางสายแฮมเบอร์วางสายแฮมเบอร์มันเบอร์เต็มเนาะวางสายแฮมเบอร์เด้อนะหมายสายเต็มสายล้นโทรศัพท์ว่าจำนวนผู้เข้าร่วมสูงสุดแล้วไม่สามารถประสานการโทรช่วงนี้ก็เป็นช่วงอย่างเนาะได้ละ เขียนไปกองเบ็ดอ่ะ เขียนดังแอบอ่ะเขียนท้องของไอ้หนุ่ย ตัวโตต้องได้ปลาโตเว้ย ป่านี่จะไม่กินงั้นเขียนแต่ป่า มันอยู่บ้านเปิดใหม่มันแค่วันละเปิดนะมันเลี่ยมนะยาตัวใหญ่ๆเนาะ ครับมาเกี่ยวใส่ถุงเตียวอ่ะมาเกี่ยวใส่ถุงเตียวหรอผมไม่รู้อ่ะเกียดมันหายละใส่ถุงเตียววิดจนนั่นจนนี่ ยังสูงเจ็กเวกบ่มีตาสักข้อต่ำปอวอมีพันอัน ก่อน สูงคืออะไรเหรอสูงเหรอ สูงเจ็กเวกบ่มีตาสักข้อต่ำปอวอมีพันอัน สูงเก๊กเว้ยมีตาสักข้อมีสักข้อจะไม่เนาะ เจ้า ต่อโลครับ ต้นเท้าค่ะ ฮะอะไร สูง นะ เก๊กเว้ยอ่ะ เป้ากะ ครับให้ออนต่อเปล่า เขาตาลวะเขาตาลกับเขามาเป้ามันอันเดียวกันก่อน เอาก็ตาม มันเป็นจะได้เขาตาลนะ ต้นตาลนั่นจ้ะ เขา ต้น เขา ตาล ไปว่า มีตาล ต้นมันหรือว่ายอดมันหรือว่ากลางต้นมัน ต้นมันน่ากะต้นมันน่ากะสูงเก๊กเว้ยอ่ะ บ่มีตาสั มั ก น ข้อ มี มัน ข้ เป็ อน จะได้ มันมีตาอีก ต่ำป้อว่ามันเป็นจะได้แม่ ตามเพราะว่ามันก็เนี่ยอะไรอ่ะต่ำต้นต่ำๆมันต้นมันสูงแล้วก็ มีพันอันวะอะไรอย่างพันอัน อย่างภายนั้นก้านมันกะ ก้านมันหรือว่าต้นมันหรือว่าจะได้บ่ฮู้นะ แต่ว่าหน่วยมัน ปกติว่าอันเจ้า หน่วยมันนักหรอกหน่วยตาลอ่ะ
หน่วยดำๆน่ะเหรอ แม่นอาชูมาแปลงขนมกระดาน หน้า แก ไม้ งชุบ ได้ก่อน เอาน้ำฮะ เอาละ หน้าไม้ได้ก่อนเบอร์นี่ได้ก่อนได้เนาะกดรับสายแล้วนะ ไป มันได้ยินเสียงน้องใหม่เลย จ้า ไป มาเข้าเสื้อเข้าไม่ได้เสื้อ ได้ยินก็เสียงเกียด แล้วก็หมูอ่ะ ตะกี้พัดลมนี่มันใช่ของน้องเนอะเพราะว่าของน้องบัติด เอา ไม่ยินอยู่โอ้โห โอ้ที่ลืมเลยปิดแอร์แล้วครับ จริงๆเนี่ยมันมาใจว่าน้องเข้าไปได้ มันก็เตือนเจอยู่เนาะจะเข้าไปได้หนึ่งสายอันนี้มันจะต้องเข้าได้จ้ะ แล้ว เดี๋ยวที่เขายังไม่ได้บ่ต้องวางสายแต่นี่มันเข้าพ่ายสายตลอด สี่ ต้อ สาง ยว างก่อนครับหมายวางก่อนเราเข้าได้ มันบ่ต้องวางแต่ก็ได้ มันต้องรอโทรศัพท์เข้าไปก่อน มันถึงวาง เพราะว่าสายมันเต็ม หรอ สายมันเต็มเข้าไม่ได้ เต็มเลยไม่กี่สายเดือนน่ะ1 2 3 เมื่อมาถึงจ่ายหน่วยก็เหลือ 1 2 3 4 5 6ก็ ทำไมลุงนุยอาจารย์รักแม่บุญแม่พร มันได้ห้าท่านเนาะถ้าเกินนั้นมันก็หล่น 5 สาย เจ้าลุงนุย เนี่ย ทำไม ห้า อาจารย์ สาย เรารักแม่บุญแม่พร5 สายตะกี้น้ำไม้อยู่อีกสายหนึ่ง เด็กมันจะเข้าไปได้ เอาเฉลยถ้าสวย เลยแหละต้นหยัง ต้นตาล เพราะว่าต้นตาลเดือนตะกี้เลยฮะ อะยังตัวมันเท่าเล่มปีปลายมันตีย่งเป็นกองใจจ้องกะ เจ้า เจ้าแม่นละ โย ไอ้เนาะ2 หู 8 มือ ต้องหูแปดตัว 2 หู 8 มือ ปูไม่ใช่ปูเหรอ ครับ2 หู 8 มือ เป็นซัดหรอ ไม่ใช่ครับครับ เป็นของใจอ่ะ ครับ แต่หมู8 มือเป็นอย่างนี้เต้าหูก็หม้อขางเนาะหม้อแกงก็ได้เนาะ จ้า ปินโต อืม ปินโตต่อ ใช่ อินเตอร์แตกอะมันมี ยังไม่8 2 หู 8 มือ มี8 มือมันน่ะ หูหม้อ หูที่ถูกละ หมูถูกหมูอย่างน่ะ อยู่ในแต่ไฟนะ หูหนู ตาย หมูอยู่ใน หู เตาไฟอีก หม้อดิน อืม อยู่ในแต่ไฟแล้ว หูหนู 2 หู 8 มือของตู้ครองนี่แหละ ตู้เอามัน สองหูแปดมือ ที่
ที่เขาสวยเข้าอ่ะเรียกว่าอย่าง ของ สวยเข้า หน้ากายมันแปดมือกับมีนหม้อ มี นะ น จ๊ะ พ่อกะ อืม ว่าข้างก็มีแล้วเป็น อืม ยังไงแล้วมาลุงปูนะเดี๋ยวฟังเลยเนาะปูไม่หูอ่ะผมว่าแปลมือนะลุงเดี๋ยวฟังเลยเนาะ มันหลับได้ฟังแต่ก่อนนี่จ้ะอันนี้เราจะอู้ไว้หน่อย นี่มาที่สมัยนะกะ เจ้า มีหม้ออะไรกับลุงได้นะเนาะ ต้องตอบกะ ไอ้ยังที่แจ้งปิดปากถ้ำที่แจ้งปิดปากถ้ำที่ตีนเดินย่ำตายแน่ ชุดก็ไม่ได้ ๆที่ ชุดก็ไม่ได้ละ สุดก็ใช่สุดมันสองแข้งหรอกถ้าสี่แข้งก็การเข้าอันละเนาะที่แจ้งปิดปากถ้ำที่แข้งเตียวไปย่ำเสร็จแน่ๆ เวทีมวย นั่นจะเป็น ได้ เดี๋ยว ห้องทรง เนี่ย มันเป็นของใจเนาะข ห้ อ อง ง ใจ เรียน อะ เป็นของใจกะ ครับ สี่แจง ที่แจ้งอันนี้ใจในที่เราหมดสอบอ่ะ เรื่องมาสอบ ที่เราบ่ชอบ มันจำได้ก่อน ห้องน้ำเอาส้วมกะ อ๋ออันนั้นต้องสอบกะเดี๋ยวร้อนมาเดี๋ยวงง อันนี้มาสอบอย่างวะชี้แจง ครับผม ได้ยินเสียง ขอโทษทีเป็นมันหมดเลย อ๋อ ที่แจ้งตึกปากถ้ำ ไว้ ที่เดินมาย่ ชี้แจงตึก ำ ปา ตาก ย ข้าม แน่ มีในปากกระตือหรือว่าลุงตั้งคำหาเอา ๆนี่ของตู้ลุงทองครับ อ๋อ มาจากโคบา ชี้แจง มันเป็นของใช้หรือว่ามันเป็นของกินได้ ของมันแค่ของกินครับแล้วก็วางไว้ที่นะ มันอยู่ในเฮือนหรือว่ามันอยู่กลางทุ่งหรือว่ามันอยู่กลางนาหรือว่าอยู่ นวางเป็นตีอย่าไปย่ำใส่มันตาย ก็วางไว้ที่อ่ะ ถ้าไปย่ำใส่มันไม่ตาย ครับ เอ๊ะ กับหนูกับหนู ถูกต้อง เอออ๋อกับดักหนู ครับ หนู ครับ แม่นหนูก็หนู ท่านสมาครับในนี้ห้อง ยังคนเท่าหลังลาย ตายตกเขาไหม ตายตกก็ไว้ คน ข้า เท่าง ห ห ลั ลั ง งลาย เจ้า หลังลายตายตกต้นไม้อีกอ่ะ เจ้าตายตกเขาไหม ตายตกก็ไม้อ่ะตายตกก็ไม้ถ้าหลังลายแต่ก็โต มันอยู่ในต้นไม้เนี่ยแม่ นี่ในต้นไม้อ่ะ มันอยู่ในต้นไม้อะ คนเขาหลังลาย กระเป๋า เป็นต้น ฮะ กระเป๋า ไก่ กับข้าว ไก่ ยางมันอยู่ในต้นไม้น่ะ ย
อยู่ในต้นไม้ เจ้าก าบเป้ากาบเหมือนอากาศที่มันหล่นอ่ะ เจ้าแม่นแล้วกาบไม้แห้ง ไม่อ่ะ นั่นน่ะมันหล่นลงมามันแห้งแล้วมันก็หล่นลง ครั กา บบ เปล่ากาบเปล่ากาบตาลเนี่ยกาบหมากเนี่ยเนาะ แม่ครับ อืม สากระต่ายหล่นบนซอกแผ่นดินไหวหรือมาแล้วเลยอ่ะ มันมีไหนพี่พรหายใจ พี่พรหายใจ นั่นเหรอ อ๋อ อยู่ ตัวรู้นี่นะ รู้จัก อืม ตอบมาได้ ตอบไหน หัวดำหางแดงนอนตะแคงล่องง่อง เขาอยู่ในท้องน้องว่าอย่างอันใด น้ำปลา หัวดำหางแดงยังบ่ใจหัวดำหางแดงนอนตะแกงล่องง่อง เขาอยู่ในท้อง น้องว่าอย่างอันใด ขี้หมากค่ะ อย่างเป็น เป็น ของต้นดอกไม้อะ เป็นดอกไม้ เจ้า เป็นดอกนี่ เจ้า ดอกอย่างใดหรอ ดอกทองกวาวอ่ะ เจ้าดอกทองกวาว แต่ละมันดำเนาะ มันเป็นจะไดนะหมา หัวมันดำก็มันก็ง่อง ที่หันนั้นมันมาไปสายน้ำแล้วที่จ้างว่ายน้ำไปว่าเก่ามันงามนะ เจ้าเอามาให้พอพองนู่เป็นจะไดเนาะ ก็ง่องไว้อะ มีน้ำเหมืองเนี่ยแต่ก่อนน้ำเหมืองสายนี่มันไหล หล่นลงมาเนาะ มาตามสายน้ อืม ำแล้วก่อนน้ำสายนี่ ว้าว เที่ยวมาเลย มันออกตั้งกลางโต่งอ่ะ ต้นอยู่กลางโต่งนะ ต้นตรงกลางเนาะ ดอกกวาวอ่ะ เองมันก็มีหรอก ดอกกวาวอ่ะ ดอกกวาว ดอกหวาว อืม เอาหหมูดอกมันเอาหมูกินรอดแต่ก่อนน่ะเอาเลี้ยงหมูน่ะ ต้องไปต้มหมูอ่ะ ต้มหมูอ่ะ อืม ต้มนะ เออดอกหวาวของดอกนิ้วของเนี่ยฮอต้มอ่ะ ดอกนิ้วน้อย ดอกนิ้วน้อยนะ อืมเห็นปลาต้มใส่ข้าวเปลี่ยนเนี่ยใส่แกบอ่อนๆเนี่ยนะเลี้ยงอ่ะกินบุกโอ้อ่ะกินดีปะลูก เจ้าหวาน ปลาโขมเหมือนวะปลาโขมบ้าง ตรง ก้น กลาง กล้วยบ้าง ตามต้น อ๋อก่อนนอนเฮ้ยยายก่อน เวลาสมมติอ่ะทำต่อไปได้เวลาสมมติเดี๋ยวพอแล้ว อย่างอ๋อก่อนจะนอนเฮ้ยยายก่อน ส่วน ฟั จะ ง นอน นิทานอาจารย์เอาลักษ์ฟังนิทานก่อนหลับ ฟังนิทานหลับ ก่อนจะนอนนะยายก่อน รับตา ฟังนิทานจากพ่อแม่จากแม่อุ้ยจากพ่ออุ้ย รับตาก่อนกะรับตาก่อนแล้วก็รับอ่ะ โถก่อนจะนอนเนี่ยมีอะไรก่อน ไหว้พระ ก็ กราบ จะ กราบพระเจ้าไหว้พระเจ้ากราบหมอน เอาอย่าโกรธลงนอนเลยไร นั่งก่อนนี่ นั่นแหละกะเอามันหน้าก็ยังนอนเหรอโกรธลงนี่ คานก็งองคานก็งอง โกรธลงโบกเลยค่ะ คานเอาก็ได้ โอ้ใจดีน้องก็ได้ร้อยหนึ่งก็เลิกรอก็เลิกรอ ยืนข้างเตียงต่างหายแล้วพวกนี้ป้อมมันไอ้เหรอแปลว่าอะไร นะ ไอ้แปลว่าอะไร ใช้ ไอ้อะแปลว่าอะไร อยู่ไอ ไอ้เคาะแคกแคก ไอ้แปลว่าอะไร ไอ้เขาลง ไอ้ว่า ไอ้อะไอ้แปลว่าอะไรคำเดียวเลยอ่ะ ไอ้แห้ง ก็ไอ้ให้บวกไอ้เขาลงอ้าว
ละครไอ้ว่าใด ไอกับไปว่าฉัน แต่งแล้วไอ้ว่าฉันรอเนาะไอ้พอรอ ไอยูไอยูไอกับตัวเก่านะกะ น้องใหม่เนาะ ยู กำลังคิดอยู่ว่าเสียง ไอ้แต่ว่าใด ไอวันค่ ไอ้หัวค่ำผมก็งงโรงฉันแล้วไอ้กับฉันเข้าแล้วเหรอ เน่าหน่อยเน่าละ ไอ้กับเป็นวัดกะ เอาไหม ที่เอาบัดนี้กินนักเชิงไป ำลุงลบบดินกีนะไหมลบดี เที่ยวเป็นกว้างเข้าไป ๆเนพอนะไหมเนดูมือเด้อ เอาหลายก้อนโลบตานหรอก กลัวลุงลบปตันเด้อ โลบตาน กลัวดินกีตั้งเอา เที่ยวเนี่ยแหละโลกไปตามเนี่ยแหละเป็นเพื่อนคนซ่อน โลบตานหรอกว่าโลบซ้ายก็โดนไปทางขวาก็โดนไหนก็โดนนะ โชคเนี้ยปลาโลดอะ อยู่ห่างๆเข้าไว้เนาะ โชคเนี้ยปลาโลดนะ เป็น5 ที ทำลายเด้อ เป็น5 ที เที่ยงคืนแล้ว เอา ตามแผนมา ไอ้ทางนะครับก็ พอละครับ นี่ทราบอย่างนี้ เที่ย มาง ละ คืนแล้ว อันนั้นโดนวีนไปแล้วเนาะมันจะมาถามใครหัว เนี่ยค่ะอาจารย์ว่ามีผู้เจ้าที่เพิ่นฟังบอกว่ารายการนี้เป็นรายการเครียดเลย เครียดกับปัญหาเนี่ยค่ะ ก็พอบอกงามแกงกินลำใส่หนัง พักขี้เล็ก บอล บอลบอล บอลหรอ บอลแกงใส่หนังตามบอลอ่ะ ลำบอล ลำหนูหมอ ต้นจ๊อกป๊อกมีเท่าดอกบ่มีใบ มีกระดอกมันมีใบ ต้นตะปอกอีกอ่ะ เจ้า มีกระดอกมันมีใบอย่างต้นตะปอกว่ะต้นตะปอกนี่ก็ประสูงเนาะ เจ้า มีกระดอกมีใบ ได้ มีกระดอกมีใบเนี่ยอย่างวะ ตะบองเพชร แต่มันมาสูงเนาะมันต้นต่ ไอ้ต้นเนี่ยมีแก่ใบดอกกินได้ ำมีกระหน่วย มี ได้ หน่วย มันมีหน่วย มีใบอย่าง แต่ เดียว กินได้ กินได้ มีใบอย่างเดียวก็พักขี้เล็กเหรอ ว่ามี อ๋อว่าขี้เล็กมันมีดอกเลย ไม่ไปเที่ยวไป พ ต้ ร น ต่อพ่องหลับแล้วไง โอ้ไปต้นทำแล้ววันคืนอาจารย์มหาวิษณุมาสอบพออยู่มาถามหาต้นเนี่ย นี่มะพร้าวมะม่วง ใช่ครับ มันก็ใบมันกะต้นผักหวานก็ ว่าใช่ครับ ต้นผักลาดของใจ มีก้านดอกมันมีใบ มีข้าใบมันมีดอกแต่กินได้ ต้นมันก็เป็นต้นก้านใหญ่เหมือนเนอะ อ๋อ ไม่ให้จะกินก็ต้องรีบฟันลงมาเหมือนนะ ได้ฟันอยู่ต้นกล้วยของใจ เหมือนที่ป้ามเนี้ยนะ ฟันตะบนนี้เอากระยอดมันกิ่งมันกะ
เจ้า เอ๊ะ ถ้าบ้านมาเจ้าเรียกอะ ต้นอะไรอย่างเนาะมีกำใบมันมีดอกแต่กินได้ เจ้า ต้นมันไม่ใหญ่ก็น้อยย่อน้อยก็ใหญ่ มันก็มีใหญ่ก็มีน้อยก็มี เอ๊ะเนาะ เขาใช้คั่วก็ได้ยำก็ได้แกงก็ได้ น้ำปัง หวานได้ฝังนี่คือต้นย่าน คน เนี่ย เอายำก็ได้เนาะ ถ้าไม่พอต่อพ่องหลับแล้วก็ ฮะ ไม่พอนะไม่พอนะยังดับ ตอนเช้าพ่อครับ พี่พรมีแม่แรกกัน อยู่เจ้า ตอนเช้าพ่อเหรอ ต้นอะไรอย่างอ่ะเก้าอย่างวะมีกระใบอ่ะ มีดอกแล้วกินได้อ่ะ เดี๋ยวชื่อจูมันได้ตั้มเดียวอ่ะ เพราะนั่นมันก็คือหามเลยนั่นเป็นต้นอย่างใด ใบ เอา เช้า ยังก็ซ่าได้ ฮักเอื้อแม่กะฮัก ได้ แกงก็ได้ ฟังไอ้นึกฟังไอ้นึก ฮักเอื้อแม่กะฮัก ไอ้ยังก็ ฮักเอื้อที่ว่ายำนะ เลือดถูกลาดพักเพื่อเจ้า เออมาแล้วเขาตายเอาแล้วเขาก็ตายกรรมแล้วหรอกตอนนี้แปลงหน่อยเนอะตอนนี้แปลงหน่อยไม่ค่อยมีละ มัน มันจ้า ลำดีนะอายำเหมาะ ยำลำเจ้า โอ้วันใดแม่น้องแกเพราะว่าจะหา แกงกะล อืม ำปลาแห้งจะดุกหมูจะสับจันเหมาะส้มๆหน่อย เนาะทางเฮียไอ้ยอผู้เจ้าป่วยอย่างที่สุด เจ้าอ่ะ ครับ กลัวอะไรยังก็นี่ ผู้เจ้าป่วยอย่างที่สุด ยังฮะเดี๋ยวกันเนอะ กลัวสีกา ได้ไม่พร้อมแล้วไหม กูยังก็มันเป็นชื่อเพลงนะ มันเป็นชื่อเพลงเดี๋ยวกันเนอะนึกออกนึกออกนึกออกเป็นมันกลัวนั่นนะฉันอะยังฉันก็ฉันอะยังวะ ก็เหมือนกล้วยคำถามนี้ก็ไอ้หนุ่ยถามพีทก่อน เนี่ยเอาเนี่ย มันมีกับคำถามเนี่ย อ่า ฉันอะยังฉันวะมันเกี่ยวกับกินได้ฉันเนี่ยฉันเข้าเนี่ย ได้ ฉันขาดเธอก่ะ มาได้ ทำไมนี่ เนี่ยได้มาเจ้าเนี่ยเนี่ยก็ผู้เจ้าป่วยอย่างเนี่ยอ๋อ ถ้าอย่างฉันอะอย่างก็ฮะ ไอ้มันเนี่ยมันจะเฮ็ดทอง อย่างถ้าปากนะจ้ากลัว กลัว จ้า ได้ เจ็บ ฉันอะอย่างว่า เดี๋ยวว่าอย่าลืมถามนะกลุ่มไปใจเนี่ยเพราะว่าคำถามเป็นคนละคำถาม โอ้เนี่ยเอาเนี่ย เนี่ยอย่าลืมฉันเนี่ยก็ไม่ใช่เหรอ ถ้าตัวโปมาแล้วมาเกินตอนละ อย่าลืมฉันก็ไม่ใช่ อย่างก็ผู้เจ้าป่วยอย่างที่สุดเนี่ยนี่ของตุ้งน้องนะเวลาเช็ดเป็นมาหลายเกิดอะไรเนาะ ไม่ไรมันตัวปลูกไว้หลายวันแล้วหรอเอาแล้วเหรอ เอาละ เอาแล้ว เตียงละเตียงปลายละ เปิดเลยผู้เจ้ากลัวไหมมาดังโลโล สองก้อนแล้วเนาะ อันนี้มันก้อนแหมก้อนไปท่านสีไม่ป้าแหมไปเลยรับปีท้ายไปเลย อ้าว ถ้าสมมติว่าแน่ได้ดี
ไม่ก็กระดังแต่ว่าไปเลยไม่ได้หน่อยก็ได้อู่อ่ะ อืม ไม่ได้เอาอากาศไม่ดังไง นึกว่าอย่าลืมฉันนี่วันนึกว่าอันเดียวกันนะ คนละอย่างกัน อันนั้นถามผมอย่างนึงเนาะ อย่าลืมฉันเข้า เวลาหมดแล้ว หมดละนิมนต์ดันแล้วครับ ครับวันนี้ก็สนุกสนานกันก็ปอม่วนปองหันเนาะรายการของภาคไทยเพียบก็จะได้ทำปลารายการอำลาสถาญาติโยมไปก่อนเสาร์อาทิตย์หน้าปล่อยปะกันทำไมขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ท่านพระครูสมวิศวะวรโตที่เพื่อเฟื้อเวลารายการธรรมะคลายเครียดด้วยดีเสมอมาครับผมขอบคุณท่านอาจารย์สมัครครับผม ครับผม ขอบคุณโยมพี่สมัยผู้ดำเนินรายการ เจ้าขอบคุณจากสมัยวงการเจ้าอาจารย์ตัวอาจารย์เอาเรื่องปัญญานันเจ้าก็เป็นเรื่องจะมาเจอในรายการนี้เจ้า ครับขอบคุณลุงหนุ่ยด้วยเนอะ ครับจัดการครับผม ขอบคุณ ใครก็เห็นดูเอาได้แค่วิธีกีอยู่2 ก้อนหรอ ขอบคุณรอดเจอนะครับ เจอกันแล้วดี ตึกซ้ายตึกขวาตึกงอน เสาร์อาทิตย์หน้าค่อยปากันนะวันคืนนี้รับดีฝันดีเหมือนกันทุกคนเนอะจัตตารโรธรรมวัฒติอายุวโนสุขังพระลังขอเจริญพร สาธุเจ้าไว้สายเจ้าท่านสมัคร เจ้าโกโทจิตตะตัปปะโกปะโนความโกรธทำให้ใจสั่นอังคุตระนิกายสตันนิบาตขอการนมัสการและเจริญพร สาธุขอคำสัญญาสัญ ขอบคุณเนาะ ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ครูบาขลังกองลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสะปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้วันศุกร์ที่26พฤษภาคมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสะปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้า
พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุข ครูบาอายท่านได้คำศาสนา เวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและหูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเป็นสิ่งที่เรายึดถือบูชาภายในงานนี้มีมโหรสพสมโภชตลอดทั้งงานเช่นแห่ปืนเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิเก้าธานชนและดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์063-756-1681กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายจาดนี้ปลายหน้าขอเชิญชวนสาธุชนพี่น้องเตรียมข้าวเตรียมของมาตักบาตรทำบุญวิสาขาบูชาเอาศรัทธาหูคุณตักบาตรทำบุญถวายเป็นพุทธบูชาสัปดาห์วิสาขบูชาโลกรวมพลังพุทธบริษัททั้ง4ถวายมหาสังฆทานครั้งที่3ของอำเภอดอยหล่อตักบาตรพระสงฆ์สามเณร1,028 รูปถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำบุญเมืองดอยหล่อครบ28 ปีเพื่อสถาปนาให้เป็นดอยหล่อพุทธนครอันรุ่งเรืองด้วยศีลธรรมและรวมพลังชาวพุทธส่งกำลังใจช่วยเหลือคณะสงฆ์323 วัด4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันอาทิตย์ที่28 พฤษภาคมพุทธศักราช 2566 เวลา 6 โมงเมื่อเจ้าณถนนมัชชิมาหรือทางสายกลางศูนย์ปฏิบัติธรรมดอยหล่อหมู่ที่ 7 บ้านป่งจ้อซอย 2 ตำบลสันติสุขอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่โดยมีพระครูสุนทรธรรมานุโยคเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และคุณวาสนาบุญธรรมช่วยนายอำเภอดอยหล่อเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์081-881-1866บ่ได้ลืมเตรียมข้าวสารอาหารแห้งนุ่งชุดขาวมาตักบาตรกันนักเน้อประสูติตรัสรู้และปรินิพพานคือความสำคัญของวันวิสาขบูชาเวียนมาบรรจบครบรอบกันแล้วนาพี่น้องศรัทธาชวนกันตักบาตรทำบุญ
ก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุมจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาพระโปรดเป็นของส่วนองค์จับริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมรายการดีคดีโลกคดีธรรมกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันวันนี้วันขึ้น3 ค่ำเดือน 7วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่22พฤษภาคมพระพุทธศักราช2566รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับสาธุชนเป็นปกติทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการนี้ผ่านโทรศัพท์มือถือของท่านได้เพียงการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพียงเท่านี้ท่านก็สามารถรับฟังรายการธรรมะสาระที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของท่านได้อย่างมากมายมีอยู่ถึง39สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาทั่วไทย
ใครก็ตามที่ช่วยกันเผยแพร่บอกต่อให้ผู้อื่นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยผู้นั้นได้บุญขอเชิญรับบุญกันให้เต็มที่สาธุชนผู้ฟังทุกท่านสถานการณ์บ้านเมืองเราจะเข้าสู่ยุคใดแบบไหนอย่างไรมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับประชาชนคนอย่างพวกเราแต่ขึ้นอยู่กับผู้บริหารประเทศหรือถ้าจะพูดแบบนัยยะโบราณเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับผู้ปกครองประเทศบ้านเมืองไทยเรานั้นเป็นเอกราชนครไม่ใช่เป็นทาสนครนะโยมรายการนี้ย้ำมาโดยตลอดมันต้องยิงในเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นเอกราชนครนี้ให้โลกได้รู้ว่าประเทศเรานั้นไม่ได้ด้อยค่าไปกว่าประเทศอื่นๆในโลกนี้เลยเพราะเรามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานมากๆไม่ใช่800 ปีหรอกเป็น1,000-2,000 ปีมาแล้วเชื้อสายตระกูลของพวกเราในอดีตตั้งแต่ยุคหินเก่ายุคหินใหม่ยุคอะไรต่อยุคอะไรมาเนี่ยก็มีผู้คนอยู่อาศัยในแถบนี้มานานแล้วก็ดูเขาค้นพบป้ายแต้มสีที่ผาแต้มสินั่นแหละคือหลักฐานยืนยันว่ามีมนุษย์เคยอยู่ในแถบนี้มาก่อนหลายล้านปีมาแล้วโยมแล้วนับประสาอะไรกับเมื่อไม่กี่พันปีมานี้จะไม่มีล่ะโลกใบนี้เกิดมาเนี่ยนับเป็นไม่รู้กี่ร้อยล้านปีแล้วโลกใบนี้แหละเป็นที่กำเนิดเกิดขึ้นของมนุษย์อย่างพวกเราเท่านั้นที่มีรูปร่างมีหน้าตาอย่างเนี้ยใบเนี้ยโลกใบเนี้ยมีไว้เฉพาะเป็นที่กำเนิดเกิดในภูมิมนุษย์อย่างพวกเราเท่านั้นนะยังมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในภูมิอื่นอีกเยอะแยะมากมายที่เราไม่สามารถรู้ได้ถ้าเราไม่ฝึกสมาธิขั้นสูงใครอยากรู้จักสมาธิขั้นสูงไหมโยมไม่ยากเลยโยมไปถามท่านพระครูจริยสารธรรมดูนะโยมนะถามท่านพระครูท่านดูว่าวิชาสมาธิชั้นสูงเป็นยังไงเจ้าคะเดี๋ยวท่านพระครูจริยสารธรรมท่านตอบหรือถ้าหากไม่ได้อยู่ใกล้พระครูจริยสารธรรมวัดป่าจริยธรรมก็ไปนู่นโยมวัดศรีละทรารามที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยท่านพระมหาสุริยามหาสุริยาจะตอบให้โยมถ้าเขาถามถ้าท่านถามว่าใครให้มาถามบอกพระครูประหลัดนรงฤทธิ์ให้มาถามว่างั้นสมาธิชั้นสูงเป็นจะไดน้อครูบาอะไรอย่างเนี้ยนะเพราะฉะนั้นเรื่องของภพเรื่องของภูมิเรื่องของความเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานสารพัดสารเพศเต็มไปหมดนับไม่ถ้วนในทั่วโลกเนี่ยมันคือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดแมลงหวี่แมลงวันนกหนูงูไก่นะไก่ไม่ไข่ไก่ไข่ไก่ตอนไม่ตอนมันมีวงจรของมันเรียกว่าวัฏฏะสงสารคำว่าวัฏฏะสงสารเนี่ยถ้าใครเคยศึกษาเคยทำความรู้ความเข้าใจกับคำนี้มาแล้วเนี่ยพอฟังคำนี้คำเดียวเนี่ยมันเกิดความลึกซึ้งในจิตใจยังไงบอกไม่ถูกมันเข้าใจความหมายทันทีอ่ะวัฏฏะสงสารบรรลุเลยโยมคือบรรลุความเข้าใจในเรื่องนี้เท่านั้นไม่ได้บรรลุธรรมนะเพราะอะไรเพราะศึกษาเรียนรู้มาแล้วว่าวัฏฏะสงสารมีลักษณะอย่างไรเป็นเช่นไรแบบไหนยังไงต้องศึกษาเรียนรู้ให้ละเอียดให้ลึกซึ้งให้เข้าถึงถ้าศึกษาไม่เข้าถึงเนี่ยก็จะไม่มีความมั่นใจในการที่จะใช้สิ่งนั้นเพื่อจะนำไปบอกต่อให้ผู้อื่นได้เกิดความรู้ความเข้าใจตามที่เรารู้
เพราะฉะนั้นมันต้องฝึกต้องฝนต้องอดทนต้องพัฒนาตนเองโยมเรื่องของความรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะแม้แต่เรื่องสมาธิก็เถอะก็ต้องศึกษาเรียนรู้ใช้ความเพียรใช้ความพยายามจึงจะสามารถเข้าถึงได้และเมื่อเข้าถึงแล้วไอ้ข้อสงสัยว่านะภพภูมิสัตว์ต่างๆมีอยู่ในภพนู้นภูมินี้อะไรต่างๆเนี่ยหายสงสัยหมดถ้าทำสมาธิเข้าถึงขั้นที่ครูบาอาจารย์ท่านรับรองเนี่ยรับรองได้ว่าเชื่อเรื่องนรกเรื่องสวรรค์กันหมดแหละนะอันเนี้ยนอกจากคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเท่านั้นแหละที่ไม่เชื่ออะไรเลยเชื่ออย่างเดียวคือมือสัมผัสกายสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสอยู่แค่นั้นแหละแล้วก็เกิดความสุขเกิดความทุกข์บ้างสุขบ้างมันบ้างไม่มันบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ขอไปนะที่ใช้คำนี้โยมนะพวกวัยรุ่นมันชอบใช้กันนะมันก็แค่นั้นแหละถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็บอกว่าสิ่งนี้เป็นสิทธิเป็นเสรีภาพสิทธิเสรีภาพจริงแต่ไม่ใช่สิทธิเสรีภาพในประเทศไทยของเราประเทศไทยของเรานั้นมีจารีตประเพณีมีวัฒนธรรมที่ดีงามมาแต่โบราณแล้วถ้าจะทำอะไรตามใจตนเองอย่างที่พวกฝรั่งมังค่าพวกบ้าบอมันทำกันอยู่เนี่ยก็อย่ามาทำอะไรในประเทศนี้เลยมันทำให้เสียสีคำโบราณบอกว่าเสียสีถ้าคำในปัจจุบันเขาเรียกว่าเสียศักดิ์ศรีของความเป็นไทยนะทำอะไรตามใจตัวเองแล้วมันทำให้เกิดคำวิพากษ์วิจารณ์และความรู้สึกในทางที่ไม่ดีต่อประเทศไทยทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ภาพพจน์ประเทศไทยเราเสียเนี่ยถือว่าคนนั้นไม่ดีเป็นคนที่ใช้ไม่ได้นะอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินพระแม่ธรณีแห่งนี้ที่บรรพชนใช้เลือดเนื้อชีวิตแลกเก็บรักษามาให้แก่พวกเราและมาทำตัวเป็นกินบนเรือนขี้บนหลังคาเป็นอกตัญญูไม่รู้คุณบรรพชนตัวเองเกิดมาอยู่ในประเทศไทยทำไมเกิดมาเนี่ยไม่ว่าหรอกแต่เกิดมาแล้วมาลบหลู่ดูถูกถากถางนะชาติตัวเองบรรพบุรุษตัวเองบรรพชนตัวเองเนี่ยไอ้นี่แสบพวกนี้แสบมากถามคนไทยเราทุกคนเนี่ยคนไทยเรายอมเหรอยอมให้คนเหล่านี้มาลบหลู่ดูหมิ่นศักดิ์ศรีของความเป็นไทยของเราหรือโยมถ้าไม่ยอมแล้วจะให้ทำยังไงล่ะพระคุณเจ้าถ้ามีโยมถามมาอย่างนี้อาตมาก็ต้องตอบว่าเอ้าเราก็เอาความจริงนะไปประกาศไปพูดไปเชิญชวนใครต่อใครบอกลูกสอนหลานสิประกาศออกไปเลยให้ทุกคนยอมรับแล้วก็กล่าวแสดงพูดคำนี้กันให้ทั่วถึงให้ทุกคนยอมรับกันเพียงแค่นี้คนที่กระทำไม่ดีหรือคนไม่ดีพวกนั้นเนี่ยก็ถูกสยบหมดเพราะคนไทยทั่วประเทศมีความสำนึกร่วมกันสิ่งที่ให้ทำก็3 ข้อนั่นแหละถ้าใครฟังรายการคดีโลกคดีธรรมมาตลอดก็จะทราบดีเพราะบอกบ่อยมากบอกจนเบื่อโยมเบื่อกันเลยนะบางคนก็ทำไปอย่างนั้นลองทำดูจิ้มเสร็จแล้วก็เลิกลืมไม่สนใจเห็นว่าไม่มีผลอะไรแต่หารู้ไม่ว่าอานิสงส์ผลจากเจตนาที่ดีของเราที่เสียสละเนี่ยโยมโอ้โหอานิสงส์นี่มหาศาลนะไม่ต้องมีใครรู้ไม่ต้องมีใครเห็นหรอกเราก็ทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีงามเหล่านี้ไปเรื่อยๆทำไปแสดงไปกล่าวไปถ้าเป็นสิ่งที่ดีมีความถูกต้องแล้วไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะนี่คือความจริงที่เราจะต้องร่วมกันรักษาปกป้องพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราคนไทยจะปกป้องคุณค่าอันนี้ของประเทศเราได้หรือไม่คุณค่าที่ว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราเนี่ยดูซิว่าคนไทยในประเทศไทยที่อาศัยหากินหลับนอนกันอยู่บนผืนแผ่นดินไทยผืนนี้ที่บรรพบุรุษเสียสละเลือดเนื้อชีวิตแลกมาไว้เนี่ยดูซิจะกล้าไหม
นี่แหละคือสิ่งที่ท้าทายคนไทยยุคปัจจุบันอย่างมาก คือเราต้องตรึงพื้นที่เขาเรียกตรึงพื้นที่เอาไว้เลยถ้าพูดคำว่าตรึงพื้นที่เนี่ยนักต่อสู้นักโจมตีเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าตรึงพื้นที่คืออะไรแต่ญาติโยมนะพ่อออกแม่ออกทั้งหลายนี่คงไม่ทราบว่าตรึงมันคืออะไรเนาะคือลักษณะทำกันเป็นพืชไปหมดเลยติดกันหมดคือถ้ายืนอยู่กัน100 คนก็ทำกัน100 คนทั้งหมดนี่เขาเรียกว่าตรึงพืชนะตรึงไว้เลยตรึงพื้นที่ไว้เลยการให้พวกเรากล่าวคำว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราเนี่ยนี่ก็คือการตรึงพื้นที่เหมือนกันเริ่มต้นจากตัวเราคนแรกตรึงพื้นที่ในใจของเราไว้ในสิ่งสำคัญนี้ให้ได้เราตรึงไว้ได้หรือเปล่าหรือได้มาแล้วรักษาไว้ไม่ได้ลืมทิ้งปล่อยปละละเลยไม่กล่าวไม่แสดงไม่ถ่ายทอดให้ลูกหลานของเราแล้วหรือเปล่าลองถามตัวเราเองดูนะอาตมาภาพไม่ได้ว่าลองดูซิว่าเราละทิ้งอุดมการณ์ของเราหรือยังนี่คือความจริงความถูกต้องโดยประการทั้งปวงที่ใครๆในประเทศนี้ก็ไม่สามารถจะปฏิเสธได้ยกเว้นศัตรูของบ้านเมืองที่ปลอมเข้ามาเป็นคนไทยองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ตรัสเตือนพวกเราไว้ในบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าที่เราเพิ่งจะฟังจบกันไปไม่กี่วันมานี้เนี่ยความตอนหนึ่งที่ทางรายการอัญเชิญมาบ่อยๆว่าผู้ที่คนอื่นเขาส่งเข้ามาปลอมแปลงเพื่อทำลายพระพุทธศาสนาเราทั้งหลายต้องคอยระวังรู้เท่าไว้จึงจะควรพระองค์ท่านให้เราระมัดระวังคนพวกนี้หน้าตามันเหมือนพวกเราคนไทยชื่อศัพท์แสงนามสกุลก็เปลี่ยนจากภาษาอะไรไม่รู้มาเป็นภาษาไทยหมดเลยดูไม่ออกบัตรประชาชนไม่ได้ระบุศาสนาด้วยนั่นไงที่ประเทศไทยถูกกระทำไงมีใครรู้สึกอย่างนั้นบ้างยากจริงๆนะทุกคนหลายๆคนบอกว่าโอ้ยเป็นเรื่องปกติธรรมดาทางการเขาจะทำยังไงก็เรื่องของเขาสิรู้จักเบื้องหลังของคนที่มาทำหน้าที่อยู่ในส่วนราชการบางคนไหมว่ามาจากไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นในกองทัพก็เคยเจอจับได้คาหนังคาเขาเลยหนอนบ่อนไส้แล้วก็มาจากแถวๆนู้นน่ะใต้สุดของประเทศไทยเรานั่นแหละเกิดขึ้นมาแล้วโยมอย่าคิดว่ามันจะไม่เกิดมันเกิดขึ้นทุกอนูของสังคมถ้าเราไม่เตรียมระวังป้องกันเอาไว้ด้วยวิธีการพื้นเนี่ยปลูกฝังสอนบอกถ่ายทอดแสดงกล่าวในทุกที่ทุกแห่งว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราแล้วก็บอกไปเลยว่าเป็นพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9บอกไปเลยเท่านี้ดูซิว่าคนไทยในปัจจุบันนี้จะมีสำนึกกันมากน้อยเพียงใดเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่เรื่องนี้เรื่องใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดกว่าทุกเรื่องใหญ่มากๆเพราะถ้าไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้สิ่งนี้ประเทศนี้คงเป็นเอกราชนครมาถึงวันนี้ไม่ได้นะท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่กำลังนิยมความเป็นทาสต้องการจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยจากการเป็นไทยให้กลายเป็นทาสเนี่ยนะพิจารณาใหม่ได้พิจารณาอีกสัก100 รอบก็ยังได้ก่อนที่จะตัดสินใจก่อนที่อะไรมันจะสายเกินแก้นะทางรายการพูดได้เท่านี้ท่านผู้ฟังเพราะไม่มีอำนาจไม่มีหน้าที่
ในการยกร่างระเบียบแบบแผนการบริหารจัดการบ้านเมืองเพราะไม่ใช่ผู้ที่เกี่ยวข้องไม่มีหน้าที่เรามีหน้าที่รับลูกเดียวรับได้ทั้งหมดแต่สิ่งที่เขาจะโยนมาให้เรานั้นให้เรารับนั่นคืออะไรนั่นแหละสำคัญรับมาแล้วเกิดอะไรขึ้นเราเคยวิเคราะห์กันหรือไม่และเมื่อเกิดสิ่งอย่างนี้ขึ้นแล้วเนี่ยอนาคตข้างหน้ามันจะก่อให้เกิดอะไรพวกเราบางทีไม่คิดกันเลยมองกันไม่ออกบางคนรายการนี้ก็เลยแนะนำให้ไปฟังคนที่เขารู้และไม่ใช่รู้ธรรมดารู้ลึกรู้ละเอียดและยิ่งกว่ารู้ก็คือกล้าหาญเด็ดเดี่ยวมากไม่มีใครในประเทศนี้ที่จะกล้ามาเปิดโปงขบวนการอะไรต่อไม่อะไรต่างๆที่ฝังตัวอยู่บนผืนแผ่นดินไทยของเรามาช้านานได้อย่างชัดแจ้งแดงแจ๋ขนาดนี้หาไม่ได้อีกแล้วโยมแล้วถ้าไม่ไปเปิดฟังเนี่ยเราจะมีวันรู้ไหมว่าประเทศนี้เกิดอะไรขึ้นสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราโดนกระทำอย่างไรจากบุคคลอย่างไรเราจะรู้ไหมเราไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นจงไปฟังนะโยมจงฟังในสิ่งที่เราควรจะฟังในสิ่งที่เราไม่รู้มาก่อนแล้วเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราจะตกอกตกใจอย่างมหาศาลเลยเป็นไปได้ยังไงไม่เชื่อไม่จริงอะไรต่างๆนั้นมันจะเกิดขึ้นในใจของเราอย่าเพิ่งเชื่อโยมและอย่าเพิ่งปฏิเสธไปดูไปฟังแล้วท่านทั้งหลายจะเข้าใจแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าท่านเปิดหากันเป็นหรือเปล่าเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ชื่อรวมพลังคนไทยพุทธรวมพลังคนไทยพุทธไปฟังดูรายการนี้บอกไม่ได้ว่าคืออะไรแต่แนะแนวให้ได้ว่าเมื่อท่านฟังแล้วท่านจะรู้จักประเทศไทยดีกว่าที่ท่านคิดหลายเท่าอันนี้ขอยืนยันว่าดีชัดเจนกว่าที่ท่านคิดหลายเท่านะไปดูกันนะโยมแล้วก็บอกต่อๆกันแชร์กันไปบอกกันไปนะเราไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องกลัวความจริงก็คือความจริงคนปฏิเสธความจริงไม่ได้นะและถ้าปฏิเสธได้คุณก็ปฏิเสธยมพบาลยมทูตไม่ได้ทำอะไรกับประเทศนี้ไว้ทำอะไรกับสถาบันของชาติบ้านเมืองไว้ทำอะไรกับพระพุทธศาสนาไว้กรรมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนี่แหละคือจุดสูงสุดที่ไม่มีใครสามารถจะต่อต้านและต้านทานได้ก็คือแรงของกรรมใครทำกรรมเช่นใดไว้กับประเทศนี้กับบ้านเมืองนี้กับจารีตประเพณีวิถีชีวิตอันดีงามจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทั้งโลกว่าเป็นสยามเมืองยิ้มใครมาทำลายสิ่งนี้ของประเทศเจตนาของคนนั้นจะทำลายตัวคนนั้นอย่างแน่นอนแต่เพื่อความไม่ประมาทของพวกเราเนี่ยคนไทยทุกคนเลยนะโยมพระคุณเจ้าด้วยนะครับที่เคารพสอนบอกบรรยายเทศที่ไหนก็แล้วแต่ให้นักเรียนให้ผู้ที่เข้าฟังเข้าร่วมเนี่ยกล่าวคำนี้ให้เหมือนกันทุกคนคือคำว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรากล่าวสองท่อนพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราให้ทุกคนกล่าวคำนี้กันให้พร้อมเพรียงและให้เกิดความสำนึก
เข้าไปข้างในจิตเพราะการกล่าวนี้คือการแสดงวจีกรรมด้วยเจตนาเรากล่าวคำว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราเนี่ยเรามีเจตนาที่ปรารถนาดีไม่มีปรารถนาร้ายต่อใครเลยแต่มีคนปรารถนาร้ายต่อการทำหน้าที่ของเราอันนี้เราไม่ได้หวั่นเราไม่ได้เกรงแต่เรากลัวว่าเราจะไม่ได้ทำหน้าที่มากกว่าโดยเฉพาะตัวอาตมาภาพเองเมื่อมาอยู่ในสถานะของลูกหลานไทยคนไทยแล้วเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ของคนไทยประการหนึ่งคือมีหน้าที่พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติสถาบันพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์นี่คือหน้าที่ในฐานะเป็นคนไทย 2. หน้าที่ในฐานะเป็นพระสงฆ์อาตมาภาพบวชมาก็ศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติแล้วก็ขัดเกลาตนเองมาพอสมควรจนกระทั่งได้โอกาสได้จังหวะที่พอเหมาะพอควรแก่เหตุการณ์ก็บรรพชาอุปสมบทจนกระทั่งตนเองได้เข้าใจถึงชีวิตในระดับหนึ่งที่พอจะสามารถนำไปถ่ายทอดนำไปบอกให้ผู้อื่นได้เข้าใจในเรื่องของชีวิตในเบื้องต้นได้ดีในระดับหนึ่งเพื่อให้เขาเลือกหนทางที่ดีที่สุดของชีวิตของเขานี่คือสิ่งที่อาตมาทำอยู่ทุกวันนี้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นยกเว้นญาติโยมจะศรัทธาและขอทำบุญกับอาตมาภาพอันนี้อาตมาภาพก็ไม่ได้ปฏิเสธก็ยังคงยอมรับในบุญในกุศลที่ญาติโยมตั้งเจตนาไว้นั้นทุกประการเอาละญาติโยมสาธุชนผู้ฟังทุกท่านมาถึงช่วงกลางๆรายการนี้อาตมาภาพจะบอกกับท่านสาธุชนไว้ประการหนึ่งว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เนี่ยอาตมาภาพจะนำเทปซึ่งเป็นคลิปเสียงของพระสงฆ์รูปหนึ่งที่เป็นอดีตทหารลาวแดงได้นำความจริงในประเทศลาวในสมัยก่อนที่เกิดปัญหาขึ้นในประเทศเนี่ยมาบรรยายมาบอกเล่าพี่น้องคนไทยพุทธศาสนิกชนพระคุณเจ้าพระสงฆ์สามเณรอยู่3 วาระมีอยู่3 วาระและเป็นเทปบรรยายที่มีการเผยแพร่มากที่สุดในยุคนั้นจนทำให้พี่น้องคนไทยของเราเกิดความตื่นตัวอย่างมากตื่นตัวอย่างมากในการที่จะร่วมด้วยช่วยกันที่จะช่วยกันรักษาความเป็นเอกราชของชาติไทยของเราไว้โดยอาศัยประสบการณ์จากการบอกเล่าและเราได้ฟังคำบอกเล่าจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆในประเทศลาวเมื่อปีพระพุทธศักราช 2518 ช่วงนั้นเกิดอะไรมากมายเหลือเกินในประเทศไทยของเราแต่เราสามารถนำพาประเทศชาติบ้านเมืองรอดปลอดภัยมาได้เพราะประการหนึ่งที่สำคัญก็คือพระรูปเนี้ยที่ว่าเป็นชาวประเทศลาวเนี่ยท่านได้มาบอกความจริงหลายๆอย่างที่เป็นวิธีการแนวทางในการทำลายประเทศชาติบ้านเมืองต่างๆแล้วก็ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเล่าให้ฟังหมดเลยกลอุบายทั้งหลายทั้งปวงที่เขางัดออกมาจัดการกับบ้านเมืองได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็ทำให้สถาบันกษัตริย์ของประเทศลาวไม่มีและสาบสูญสิ้นไปเลยนั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนศาสนาพุทธในยุคหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ถูกล้างหมดเลย
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงโยมแล้วเดี๋ยวจะนำเสียงของพระอาจารย์รูปนี้ที่ท่านมีประสบการณ์ตรงๆกับเหตุการณ์ล้มล้างสถาบันของประเทศลาวเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ใกล้เคียงบ้านเรามากที่สุดในโลกแล้วเราฟังเป็นกรณีศึกษาดูซิว่าเขาใช้วิธีการแบบไหนแยบยลยังไงทำแบบใดมีใครเป็นอะไรยังไงเนี่ยตัวละครมีหมดเลยเดี๋ยวจะนำมาเปิดให้ฟังโยมคอยติดตามรับฟังให้ดีว่ากรณีศึกษาปัญหาของประเทศลาวในอดีตถูกล้มล้างสถาบันของชาติหมดไม่มีเหลือเลยด้วยวิธีการอย่างไรอาจจะเป็นในสัปดาห์ต่อไปก็ได้นะเดี๋ยวจะนำมาเปิดให้ฟังหรืออาจจะเป็นสัปดาห์นี้ก็ได้โยมอาตมาต้องดูข้อมูลให้ชัดๆก่อนว่าเนื้อหาที่จะนำมาเปิดให้ทั้ง3ตอนเนี่ยต่อเนื่องกันหรือไม่ถ้าต่อเนื่องกันก็จะเปิดให้ฟังเป็นตอนๆเป็นช่วงๆไปเรื่อยๆแล้วก็อธิบายความสรุปคล้ายๆกับเปิดบทพระไตรปิฎกเทศนาเสือป่าให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังกันนั่นแหละโยมแล้วก็มีการอธิบายสรุปตอนท้ายมีการถามสำนึกของความเป็นคนไทยว่าพระองค์ท่านได้พระราชทานสิ่งที่ดีงามสิ่งอันเลิศสิ่งประเสริฐสิ่งที่เป็นการระวังภัยป้องกันภัยอย่างดีเอาไว้ให้แล้วเนี่ยพวกเรามีความกระตือรือร้นที่จะศึกษาเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้แล้วรับรักษาสืบสารต่อยอดจากพระองค์ท่านต่อไปหรือไม่ความรู้สึกนึกคิดแบบนี้ของเราไม่เกิดไม่มีที่จะถามเพื่อจะทำเลยส่วนใหญ่มีจะถามเพื่อจะเอาคือเอามันทุกอย่างใครให้อะไรก็เอาบางทีไม่ให้มาก็ขโมยเอาอย่างนี้เหมือนอย่างองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ตรัสไว้ในเทศนาเสือป่าขโมยเลยนะเป็นพวกขโมยนะขโมยมันไม่ได้หมายความว่าเป็นพวกที่นุ่งสรงอยู่ตามถนนหนทางแล้วฉกชิงวิ่งราวเท่านั้นแต่ขโมยที่ใหญ่กว่านั้นมากกว่านั้นก็มีขโมยบางคนเดินลอยหน้าลอยตาเข้าวังขโมยบางคนเดินลอยชายเข้าวังก็มีอันนี้คือพระราชดำรัสของล้นเกล้ารัชกาลที่6ในเทศนาเสือป่าที่ตรัสไว้ในกันที่15หรือกันที่14นี่แหละโยมจำไม่ผิดนะในบทที่เรียกว่าทุติยสิกขาบทลองไปดูไปฟังดูเถอะแล้วจะเข้าใจเรื่องของขโมยชัดเจนเพราะฉะนั้นคนที่ขโมยอัตลักษณ์ไทยเอกลักษณ์ไทยวัฒนธรรมไทยความเป็นไทยไปเนี่ยเขาไม่ได้ขโมยเอาไปทำอะไรหรอกโยมขโมยเอาไปเผาทิ่มไปทำลายทิ่มนะไปทำลายทิ้งโยมเขาไม่เอาเขาต้องการจะเอาของเขาขึ้นมาทีนี้เมื่อกล้าทำว่าจะกล้ารับหรือเปล่ากล้ารับหรือไม่กล้ารับก็ตามเถอะแต่มีคนเขานำขบวนการเหล่านี้มาเปิดโปงให้คนไทยได้ยินแล้วเป็นตัวอย่างแบบอย่างเป็นพื้นฐานในการทำลายล้างสถาบันของประเทศต่างๆเลยเขาทำยังไงวิธีการแบบไหนในเมืองไทยเราเนี่ยท่านพูดถึงด้วยนะในเมืองไทยเนี่ยนะประเทศลาวที่เกิดเหตุการณ์ล้มล้างสถาบันเนี่ยว่าละเอียดแล้วนะเมืองไทยยังละเอียดยิ่งกว่าลาวหลายเท่านักท่านว่าอย่างนั้นประเทศไทยเนี่ยจับแทบไม่ได้เลยแล้วถ้าใครไปพูดว่าพูดตำหนิเนี่ยโดนโต้กลับตีกลับจากชาวพุทธด้วยกันเองก็มีมันเป็นอย่างนั้นนั่นคือความที่ไม่เอาไหนไงของคนไทยของเราตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือจิตสำนึกไม่เคยรำลึกนึกถึงบุญคุณของบรรพชนบรรพบุรุษที่เสียเลือดสละเนื้อทาแผ่นดินเพื่อรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ให้แก่พวกเขาเลยเขาไม่นึกเมื่อเขาไม่นึกในข้อนี้ความกตัญญูมันก็ไม่มี
กตัญญูไม่มีแล้วกตเวทีตอบแทนบุญคุณท่านจะมีได้อย่างไรมันเป็นศูนย์เด็กทุกวันนี้มันจึงแสดงความคิดเห็นว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณอะไรกับมันกล้าพูดกันออกมาอย่างนี้ออกโซเชียลเน็ตเวิร์กเผยแพร่ไปทั่วมันถึงขนาดนี้แล้วโยมและเมื่อพ่อแม่ไม่มีบุญคุณเนี่ยแล้วพ่อแม่มึงเป็นอะไรอาตมาก็จะถามมันอย่างนี้แหละไหนนางว่ามันที่พ่อแม่มึงเป็นใครเป็นอะไรไม่มีบุญคุณกับมึงเนี่ยขออภัยครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพนะครับก็ผมเป็นคนแบบนี้แหละฮะพอจะถึงจุดที่มันพีคเนี่ยมันจะออกตรงนี้อยู่เรื่อยต้องขอขมาจริงๆญาติโยมสาธุชนด้วยนะเพราะว่าพูดด้วยหัวใจจากใจจริงๆไม่ต้องการให้ประเทศไทยเราเป็นเช่นนี้แต่มันมีแนวความคิดเหล่านี้แพร่อยู่ในหมู่วัยรุ่นเยาวชนคนไทยเราเนี่ยเยอะแยะมันเกิดขึ้นได้ยังไงใครเป็นคนสร้างคนทำให้มันเกิดอย่าบอกนะว่าไม่มีไม่มีแล้วใครที่ไหนมันจะมาทำกับคนนี่แหละทำมาจากอะไรล่ะปัจจัยอะไรเหตุปัจจัยอะไรที่เกื้อหนุนให้ทำได้เพราะอะไรอย่างเนี้ยมันต้องศึกษาให้รอบด้านเรียกว่าบริบทของปัญหาทั้งหมดว่ามันมีเหตุมีปัจจัยมาจากอะไรสืบสาวราวเรื่องหาเหตุให้เจอนั่นแหละเราจึงจะรู้จริงแต่มีคนเขาสืบสาวราวเรื่องมาแบบสมบูรณ์แล้วล่ะเราไม่ต้องไปค้นหาเองให้เหนื่อยหรอกถ้าต้องการจะรู้ว่าต้นสายปลายเหตุของประเทศชาติบ้านเมืองไทยที่มันเป็นอย่างนี้มาเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรโยมก็เปิดดูทาง YouTube ได้เลยอาตมาภาพแนะนำไปเมื่อตอนต้นรายการแล้วครั้งหนึ่งคือให้เปิดคลิป YouTube ที่ชื่อว่ารวมพลังคนไทยพุทธเปิดดูเปิดย้อนหลังดูให้เยอะๆ3 ปี4 ปีที่ผ่านมานั่นน่ะเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นมันมีจุดตั้งต้นมันมีสาเหตุมีตัวต้นเหตุนั่นแหละคือสำคัญตัวต้นเหตุนี่แหละที่ในสังคมไทยเราสื่อสารมวลชนในประเทศไทยของเราไม่มีสื่อใดสักสื่อหนึ่งกล้าที่จะมาเปิดโปงขบวนการเหล่านี้แบบจะก็มีแต่คลิปที่มีชื่อว่ารวมพลังคนไทยพุทธตั้งใจฟังให้ดีๆอย่าเพิ่งปิดหนีคำพูดคำกล่าวคำแสดงทั้งหลายทั้งปวงนั้นสังเกตให้ดีว่าไม่ได้มาจากการรับจ้างหรือถูกบีบบังคับมาใดๆทั้งสิ้นเพราะการทำงานในลักษณะเช่นนี้เนี่ยมันไม่มีคำว่าได้โยมมันมีแต่คำว่าเสียคือตัวเราคนที่พูดเนี่ยเสียหายเพราะอาจจะถูกฟ้องถูกร้องได้แต่จำเป็นต้องพูดทำไมต้องพูดเพราะถ้าไม่พูดคนไทยก็จะหลงทิศหลงทางหลงเชื่อคนเหล่านี้ไปหมดก็เลยต้องออกมาแฉออกมาเปิดโปงแบบล่อนจ้อนมีคลิปชื่อเดียวท่านไปฟังดูเหอะจะเห็นประเทศไทยในแบบล่อนจ้อนเลยว่าใครอยู่ตรงไหนทำอะไรแบบไหนยังไงรับรองได้ว่าไม่ผิดหวังนะพร้อมที่จะเข้าไปดูไหมจดชื่อรวมพลังคนไทยพุทธของจริงเสียงจริงฟังแล้วจะเข้าใจจริงๆหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ฟังทั้งหลายนั่นเองนะฮะแต่ที่แน่ๆคือรายการคดีโลกคดีธรรมจะนำเสียงคำบอกเล่าของพี่น้องประชาชนชาติลาวโดยตรงมาบวชเป็นพระภิกษุในประเทศไทยแล้วท่านก็ได้นำเอาเหตุการณ์จริงตัวท่านเองเป็นผู้บริหารสูงระดับสูงอยู่ในนั้นจริงจับข้อมูลอะไรต่างๆได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างรู้จริงแล้วนำประสบการณ์ในประเทศลาวที่มีการล้มล้างสถาบันกษัตริย์เนี่ย
มาเทียบเคียงกับประเทศไทยของเราแล้วจะนำมาเปิดให้พวกเราได้ฟังเพื่อช่วยกันวิเคราะห์ประเทศไทยตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมาดูสิกี่สิบปีมาแล้วเนี่ยไอ้ระบอบที่เรารับมาเนี่ยมันทำให้ประเทศไทยเรานั้นดีจริงหรือเปล่าดีตามคำเล่าลือของต่างชาติหรือเปล่ายังมีอยู่ไหมเห็นไหมฮะผลมันอยู่ตรงนี้ไงฉะนั้นเราเองที่ได้พากันมาทำมาพูดมาคิดในลักษณะเช่นนี้เนี่ยนี่แหละเขาเรียกว่าการสร้างเหตุแห่งคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในเบื้องต้นโดยที่เราไม่ต้องไปออกเรี่ยวออกแรงไปออกกำลังอะไรมากมายเลยเพียงแค่กล่าวออกไปแสดงออกไปในคลิป YouTube ใน TikTok ในเรียวในอะไรต่างๆทำได้แค่เพียงพูดคำว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราแค่เนี้ยแล้วก็เผยแพร่ออกไปส่งไปแชร์ไปลองคิดดูว่าคน100 คนได้ฟังได้ยินสั้นๆคำสั้นๆเนี่ยมันจะติดหูฟังครั้งเดียวติดหูเลยติดอกติดใจไปนานแสนนานพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราทำเป็นคลิปนะโยมแค่นี้สั้นๆประมาณ15 วิแล้วก็ส่งไปเลยแชร์ออกไปเลยให้เยอะๆเพื่อให้เกิดความรู้สึกความสำนึกร่วมกันของพี่น้องคนไทยของเราที่ห่างเหินสิ่งเหล่านี้กันมานมนานมากเพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทนะโยมนะอย่าประมาทเพราะว่าทุกวันนี้อะไรในบ้านเมืองไทยของเรานั้นมีสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาไม่ใช่จำนวนน้อยๆนะมีสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาปะปนอยู่กับคนไทยของเราทุกวันนี้แล้วทราบข่าวทราบข้อมูลมาว่าได้สัญชาติด้วยนะมาเป็นล้านคนแล้วโยมนะตรงนี้เป็นคำบอกเล่าที่อาตมาภาพได้ยินมาอย่างนั้นจะจริงเท็จอย่างไรนั้นก็ต้องรอการตรวจสอบและมายืนยันอีกครั้งหนึ่งแต่เชื่อเถอะถ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าไม่มีมูลมันก็คงจะไม่กระแสะกระเซ็นออกมาหรอกโยมนะอันนั้นเพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้แหละที่จะมาเป็นตัวแปรในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยของเราแล้วคนที่จะกระทำได้เช่นนี้เป็นใครคือใครอย่างไรฟังคลิปใน YouTube ที่ชื่อว่ารวมพลังคนไทยพุทธช่วยประชาสัมพันธ์ให้ได้เท่านี้แล้วฟังแล้วเนี่ยกลับมาฟังรายการคดีโลกคดีธรรมแล้วท่านจะเข้าใจกว่าเดิมว่าทำไมรายการนี้จึงมาตอกมาย้ำแต่เรื่องให้ทำหน้าที่3 ข้อนี้นะข้อ1ที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราให้ทุกคนพูดคำนี้ให้บ่อยๆพูดให้เยอะพูดมากๆข้อที่2ให้ทุกคนแปลความหมายสีขาวในธงไตรรงค์หรือธงชาติไทยให้เหมือนกันทั้งประเทศคือแปลแบบนี้สีขาวของธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นให้แปลอย่างนี้โยมถ้าแปลอย่างอื่นผิดเลยเพราะประเทศนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้ศาสนาอื่นมาเป็นศาสนาประจำชาติประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้ถูกสร้างมาเพื่อให้พระบวรพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเท่านั้นศาสนาอื่นได้พึ่งพาอาศัยร่มโพธิสมภารร่มบารมีของพระพุทธศาสนาอย่างเป็นสุขเพียงพอแล้วอย่าตะเกียกตะกายกระเฮี้ยนกระหือรืออยากได้อำนาจใหญ่สุดของบ้านของเมืองแล้วก็มาทำการอย่างโน้นอย่างนี้เหมือนอย่างที่เคยทำมาเมื่อปี21ปีไหนต่อปีไหนนั่นแหละที่ไปตัดเอาหลักสูตรวิชาพระพุทธศาสนาหน้าที่พลเมืองศีลธรรมอะไรต่างๆเนี่ยออกไปจากภาคบังคับยกเลิกหมดเลย
แล้วไปทำหลักสูตรใหม่แล้วเด็กทุกวันนี้ที่เป็นผลผลิตเนี่ยเยาวชนทุกวันที่เป็นผลผลิตของพวกคุณสมัยที่คุณไปยกเลิกวิชาศิลป์ทำหน้าที่พลเมืองประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคุณเห็นหรือยังว่าผลมันออกมาเป็นอย่างไรแล้วตามแก้กันไหวไหมฮะทำงานกันเหมือนงัวหายแล้วล้อมคอกกันน่ะนี่แหละประเทศไทยบอกให้ระวังให้ป้องกันกันเนี่ยบอกให้ทำแบบนี้ชี้แนวทางออกให้ไม่ทำที่ไม่ทำเราก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะสงสัยได้ที่ว่าคุณโดนยาชาจากที่ไหนหรือเปล่าขยับไม่ได้เลยเนี่ยโดนฉีดยาชาไปกี่เข็มก็มีสิทธิ์ที่จะถามท่านว่าทำไมไม่ขยับโดนยาชาไปสิขยับไม่ออกอย่างนั้นหรือเปล่าเพียงแค่ให้ทหารใหม่ทั่วประเทศที่เข้าไปฝึกในผลัดที่1และผลัดที่2เนี่ยท่องวินัยทหารโดยให้มี1ข้ออยู่ในนั้นก็คือสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นดูสิว่าจะมีทหารคนไหนกล้าทำสิ่งที่ถูกต้องนี้บ้างอาตมาว่าไม่มีหรอกมีก็ทำไม่ได้เพราะไม่ใช่ตำแหน่งสูงสุดมันอยู่ที่ผู้ปกครองสูงสุดของแต่ละหน่วยงานแต่ละกรมกองแต่ละอะไรต่างๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าหัวไม่สายหางก็ไม่กระดิกจริงหรือไม่ท่านผู้ฟังเพราะนั้นเราจงดูต่อการบ้านการเมืองมันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างที่เรารู้เราทราบเราเห็นมากันตลอดชีวิตของการเลือกตั้งนะโยมอาตมาภาพเนี่ยรู้สึกว่าจะนิ่งๆแล้วนะไม่ตื่นเต้นอะไรแล้วเพราะอะไรมารู้ความจริงไงว่าถึงแม้จะได้พรรคไหนมาถ้าพรรคนั้นไม่ส่งเสริมพระพุทธศาสนาไม่ดูแลปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาไม่ทำหน้าที่ส่งเสริมนะดูแลคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์มันก็ไร้ประโยชน์ไร้ค่าเท่านั้นเองโยมนะเพราะฉะนั้นขอให้เราเนี่ยตั้งมั่นอยู่ในอุดมการณ์ของความเป็นชาติไทยของเราที่เป็นเอกราชอาตมาภาพจะไม่พูดคำนี้เลยถ้าประเทศนี้ไม่ใช่ประเทศเอกราชโยมศักดิ์ศรีและเกียรติยศมีอยู่รักษาไว้บรรพชนเสียสละเลือดเนื้อเพื่อรักษาศักดิ์ศรีรักษาเกียรตินี้ไว้มาโดยตลอดเราจะมาทำลายสิ่งนี้ของชาติบ้านเมืองงั้นหรือฝากให้คิดนะโยมนะในช่วงท้ายรายการเดี๋ยวฟังให้ดีนะว่าจะนำประสบการณ์เหตุการณ์ล่มสลายของสถาบันในประเทศลาวเนี่ยมาเปิดให้พวกเราได้ฟังเป็นคำบอกเล่าของคนที่เขาอยู่ที่นั่นแล้วมีตำแหน่งใหญ่มากๆในระดับผู้บริหารเลยในยุคหนึ่งที่เกิดปัญหานั่นแหละและท่านก็รู้อะไรมามากมายแล้วก็นำมาบอกเล่าซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่เคยฟังไม่เคยรู้มาก่อนว่าสถาบันต่างๆในประเทศลาวในอดีตทำไมจึงล้มหมดเลยเพราะอะไรเราฟังเพื่อเป็นกรณีศึกษานะโยมนะแล้วเดี๋ยวคอยติดตามรับฟังกันในโอกาสต่อไปวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วท่านผู้ฟังอาตมาภาพต้องขอยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวันต่อไปขอความสุขสวัสดีจะมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร กล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทย
แดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาพระโปรดเป็นของส่วนองค์จับริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมรายการดีคดีโลกคดีธรรมมูลนิธิครูบาศรีวิชัยจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญชวนชายไทยผู้มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและมีความศรัทธาในปฏิปทาและบารมีธรรมของครูบาเจ้าศรีวิชัยจำนวน9 คนที่มีคุณสมบัติคือมีอายุ20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและบ่เกิน45 ปีบ่เคยอุปสมบทเป็นพระภิกษุมาก่อนบ่มีประวัติด้านอาชญากรรมบ่มีรอยสักบนร่างกายสามารถเข้าฝึกท่องจำคำขออุปสมบทได้ตามนัดหมายเพื่อเข้าอุปสมบทเนื่องในวันคล้ายวันถือกำเนิดของครูบาเจ้าศรีวิชัยตั้งแต่วันอาทิตย์ที่11ถึงวันจันทร์ที่19มิถุนายนพุทธศักราช2566ชื่อรุ่นเทิดธรรมาธิปไตยณพัทธสีมาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารแล้วไปเข้ารับการฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานณวัดร่ำเปิงตะโปธารามพระอารามหลวงโดยบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆแต่สามารถร่วมบริจาคสมทบได้ตามจิตศรัทธาติดต่อสอบถามรายละเอียดและสมัครโดยตรงได้ที่นายพยูนมีทองคำประธานกรรมการมูลนิธิครูบาศรีวิชัยโทรศัพท์0897007939ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์ผมว่ามือไหว้เจ้าพี่นายน้องที่เคารพทุกท่านครับสารธรรมกับเมืองครับมาอยู่กับเจ้าพี่นายน้องของเฮาแล้วนะครับเวลานี้นะครับเฮาปะกันตึงวันครับก็อูกหยากันด้วยเรื่องของทำข้าวทำเครือทำก้อมทำย่อยนะครับก็ผมวิโรจน์อินทนนท์ครับจากภาควิชาปรัชญาและศาสนาคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับก็นำเอาสาระที่มีอยู่ในทำข้าวทำเครือในทำก้อมทำย่อยมาเล่ามาอู้มาจากันฟังนะครับก็เล่ากันไปได้หลายเรื่องแล้วนะครับเนาะก็วันนี้เราจะมาเริ่มเรื่องใหม่กันนะครับก็เป็นทำชาดกเป็นทำข้าวที่เรียบเรียงขึ้นมาใหม่โดยปนานอินสมชัยชมพูครับอันทำที่ปนานอินสมเปิ้นเรียบเรียงมาเนี่ยนะครับโดยส่วนนักแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นทำข้าวนะครับมันฟังแล้วมันม่วนครับนะคือมันเป็นกรรมที่มัน
วันกันนะมันก้องกันอีเถอะนะครับเนาะเพราะฉะนั้นฟังกันไปตัวแล้วมันก็ม่วนกันไปตัวนะครับวันนี้จะเอาเรื่องพุทธเสนกะนาง12ครับมาเล่าให้กันฟังครับฟังกันให้อย่าม่วนนะครับเนาะนาง12นะครับเนาะนาง12ก็คือนาง12คนนะครับแม่นยิง12คนก็เดี๋ยวเราก็มาว่ากันนะครับเนาะ12คนนี่จะงามเพียงใดจะไปที่ไหนจะอยู่อย่างใดนะครับปนานดินสมชัยชมพูเปิ้นเรียบเรียงมาจากต้นฉบับเดิมครับเมินละนะครับอันประเดี๋ยวนี้ปนานเปิ้นตายไปแล้วนะครับเนาะแต่ว่าทำที่เปิ้นเรียบเรียงเอาไว้เนี่ยนะครับก็ยังมีอยู่ครับร้านพิญโยที่ละปูนปุ้นนะครับเปิ้นก็นำเอามาพิมพ์เผยแพร่ใหม่นะครับก็อันนี้ก็อันตู้เจ้าเปิ้นจะใช้เทศกันในกลางภาษานะครับบ้านเฮานั้นเฮามีอันประเพณีเฮามีธรรมเนียมของการเทศทำกลางภาษาอยู่นะครับก็ตู้เจ้าก็จะเอาทำข้าวทำเครือมาเล่ากันให้กับศรัทธาเฮาได้ฟังครับทีนี้ผมก็ได้นำเอาเรื่องราวของทำข้าวทำเครือเนี่ยนะครับแต่นำเอามาเล่าให้กันฟังนะครับบ่ได้อันขึ้นไปเป็นทำนองอย่างกับที่ตู้เจ้าพระเนนเปิ้นเทศกันนะครับเอาเป็นว่าตอนใดที่มันม่วนๆนะครับเนาะตัดนั้นก็จะขึ้นเสียงให้น้อยหนึ่งนะครับใส่กาบไปตัวให้น้อยหนึ่งนะครับแต่ถ้าว่าธรรมดานี่ก็จะเล่ากันไปนะครับอันทำเรื่องนาง12นั้นเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นที่พระเชตวันมหาวิหารครับคือเรื่องนี้พระพุทธเจ้าเล่าเอาไว้นะครับที่พระเชตวันมหาวิหารคือผมก็อู้กับอันพี่น้องศรัทธาเฮามาหลายเตื้อแล้วนะครับว่าพระเชตวันมหาวิหารนั้นเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าอยู่จำพรรษาที่เนี้ยนะครับเมินเหลือเปิ้นอัน19พรรษานะครับที่อยู่จำพรรษาที่นี่นะครับอาศัยเหตุที่ว่านายอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีเปิ้นกินตานนะกับพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับนักหนาปาป้านนั้นพระพุทธเจ้าก็มาโพธอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีแล้วก็แถมอย่างหนึ่งครับเจตวันมหาวิหารนั้นอยู่ที่เมืองสาวัตถีและเมืองสาวัตถีนั้นเป็นเมืองที่คนไปมาสะดวกนะครับหนทางมันดีฉะนั้นไผ่จะมาปะพระพุทธเจ้ามาฟังเทศน์พระพุทธเจ้าก็มากันที่นี่พระพุทธเจ้าก็เลยอยู่ที่นี่เมินน้อยหนึ่งนะครับสมัยเมื่อพระพุทธเจ้าเฮาอยู่ที่พระเจตวันมหาวิหารนั้นเนี่ยนะครับตู้เจ้าทั้งหลายก็อยู่กันที่เนี้ยนักหนาปาป้านนะที่พระเจตวันนี่นะอันเพราะว่าเศรษฐีเปิ้นเลี้ยงดีอีเด้อเนาะนะครับเฮาสังเกตหันเหมือนกันนะครับว่าประเดี๋ยวเนี่ยนะครับวัดใดที่ศรัทธาเลี้ยงดีนี่นะเลี้ยงตู้เจ้าพระเนนดีก็มีศรัทธาหลายก็มีพระเนนมาอยู่หลายนะครับถ้าหากว่าอันบ้านใดเมืองใดที่ใดโหนะครับอันเดือนเข้าวัดเหตุเตื้องปีเข้าวัดเหตุเตื้องนี่นะครับโอ้ตู้เจ้าก็จึงอยู่บ่ม่วนเหมือนกันที่พระเชตวันมหาวิหารเนี่ยนะครับนายอนาถปิณฑิกะนั้นเปิ้นกล่าวเอาไว้อีกครับว่าถ้าไปวัดเมื่อเจ้าไปวัดเมื่องายก็จะติ้วของกินไปตัวถ้าไปตอนเมื่อตอนก็จะเอาน้ำปานะไปตัวน้ำส้มน้ำหวานอย่างนะครับไปตานตู้เจ้าแต่ถ้าหากว่าไปแม่แรงก็จะกำเอาข้าวตอกดอกไม้นะครับเอาไปไหว้สาสักการะปูชาพระแก้วเจ้า3ประการเพราะฉะนั้นตู้เจ้าทั้งหลายก็อยู่ที่นี่กันนักกันหลายนะครับเนาะอันวันหนึ่งครับตู้เจ้าทั้งหลายมานั่งอู้กันนะอยู่ที่อันวิหารตู้เจ้าอยู่กันหลายก็มานั่งอู้กันนะว่าโอ้เนาะนะเมืองสาวัตถีเนี่ยมันมีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งนะเศรษฐีคนนี้ก็มีลูกชายอยู่คนเดียวชื่อว่าปิยะโมหกุมารโอ้ป่อนี่ฮักแต่ฮักว่าฮักอันลูกคนนี้นะเนี่ยลูกคนเดียวมันจึงเป็นนิยะนะครับเนาะออมเปาะออมปล่อยฮักกันแต่ฮักว่านะมีอย่างก็คือลูกโมดนะครับพอลูกขึ้นบ่าวมาเนี่ยนะครับก็อันคือแต่งงานกับแม่หญิงคนหนึ่งโอ้ได้แต่งงานด้วยกันไปแล้วพี่ตายว่าเมียมันก็ซ้ำมางามเหี้ยเนาะเมียของอันตัวของลูกเศรษฐีคนเนี้ยนะครับคือปิยะโมหกุมารเนี่ยงามนี่นะอันตัวของปิยะโมหะนี่ก็ฮักเมียของตัวเก่าเนาะนะครับจะไปที่ไหนเมินก็บ่ได้นะครับอยู่มาบ่เมินป้อมันตายไปเหี้ยละเหลือกะอันลูกไว้กับเมียเนาะนะครับอันนี้ก็เมียงามลูกนะตามธรรมดาของคนเมียงามนี่ไปไหนเมินตึงบ่ค่อยได้เปิ้นว่าละบ้านเมินก็ตึงบ่ค่อยได้นะครับกัวเขาจะมาร้องตั้งหลังลูกนะครับแต่ว่าอัน
เมียที่ว่าเป็นเมียงามๆนี่นะครับอยู่ซองหน้าผัวนี่ก็โอ้อู้จ่าดีแต่ดีว่าแต่ว่าพอมันผัวมันไปก้าไปขายรับหน้ารับตาไปแต่อันนั้นนะครับปรากฏว่าเป็นหญิงคนนี้เนี่ยนะครับมันเป็นยักษ์แถลงเป็ดของตัวเก่านะมาเป็นอันเป็นหญิงงามไม่หรอกนะครับเพราะว่าผัวของตัวเก่าออกบ้านออกจองไปแล้วอีกนะอันเมียมันก็อันแถลงเป็ดปิ๊กขึ้นมาเป็นยักษ์ยับเอาหมู่คนใจทั้งหลายไปกินกันนะสัตว์ทั้งหลายที่เลี้ยงไว้บอกว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ทั้งหลายนี่เมียนะครับเมียมันก็ยับไปกินให้หมดได้นะผัวมันปิ๊กมาแหละนะโหหมู่คนใจเฮาไปไหนให้หมดนี่ฮะป้าแก้วไปไหนป้าคำไปไหนเมียมันก็ให้สอนหน้าบอกว่าอันเขาทั้งหลายนั้นมันอย่างบดีแต่บดีว่าพออ้ายออกบ้านไปแต่อันไหนนะมันก็ปากันลักเอาหมูลักเอาไก่แล้วก็หนีไปเห็นมดได้ประเดี๋ยวนี่นะผัวมันก็ว่าเนาะน้องเหยมันเป็นอย่างอะเขาหนีไปกระจ้างเขาเตอะเขาก็อันไปเสาะหาคนใหม่ก็ได้อีกนะไอ้ตึงบ่ฮื้อน้องตุกบ่ทันได้เนี่ยการคนเดียวไอ้นะถึงจะไปเสาะหาเขามาอีกนะอันเนี้ยนะครับฮักเมียลูกนะครับเมียงามนี่ก็อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าฮักเมียของตัวเก่าอันไปเสาะหาคนมากะนะไปเสาะหาคนมาเป็นคนใจคืออยู่ไปได้เวลาไปค้าไปขายหายจากบ้านไป3 วัน 4 วันปิกขึ้นมามีธรรมะนะครับหมู่คนใจทั้งหลายนะเสี่ยงมดนะครับยักษ์มันกิดไปเสี่ยงมดลูกอันนี้ก็ผัวปิกมากับเล่าผัวฟังแต่มะเขายังมาอยู่ยังมาบอกอดแต่หาไปเห็นมดไรนะหนีไปเห็นมดไรนะก็ผัวมันก็ไปเสาะหาคนใหม่มาแถมเก่ากันนะฮะเสาะหาคนใหม่มาแทนแถมเนี่ยนะครับเนาะเปิ้นว่าเนี่ยอย่างเงี้ยครับอยู่ไปอยู่มาจนพอถึงปีนะครับถึงปีคนทั้งหลายนี่นะไผตึงบ่เอาลูกเอาหลานไผตึงบ่เอาพ่อเอาแม่ไปอยู่ตัวลูกเขากลัวอันหยังเขาเล่ากันสาวๆลูกนะฮะไผก็จ้างเตะไปอยู่บ้านอันปิญญาโมหกุมารกับเมียมาไล่นะมันตึงบ่รอดปิกมาสักคนนะตะวังเด้อนะไผก็บอกต่อๆกันไปต่อๆกันไปกันเนาะเมียมันนั่นนะฮะเป็นยักษ์เป็นเพศนั่นน่ะนี่นะมันกินคนถึงหมดในนะแต่ว่าอันเรื่องอย่างเงี้ยนะครับไผก็บ่กล้าที่จะไปเล่าให้อันตัวของปิญญากุมารฟังครับเนี่ยเปิ้นว่าอันเมียมีจูนี่ปุ้นนะชาวบ้านเปิ้นฮู้ก่อนละนะครับแต่ว่าอันผัวตัวเก่าคนในบ้านนี่บ่ฮู้เตื้ออันนี้ก็เหมือนกันครับเนาะอันเมียตัวเก่าเป็นยักษ์เป็นเพศเป็นผีบ่ฮู้นะครับคนอื่นไผก็บ่กล้ามาเล่าให้ฟังแหละนะครับเพราะว่าถ้ามันบ่ยับได้คำตีนคำมือนั่นนะฮะแล้วไปว่าคือกันนี่เนี่ยตายลูกนะครับเนาะมันจะด่าหัวกันนะอันนี้อันไผก็บ่กล้าเล่าให้ฟังครับอันนี้ก็อยู่กับเมียของตัวเก่าไปกะนะครับอันคนนั้นตายก็เอาแถมคนหนึ่งอันมาอยู่ตัวแถมเนี่ยนะครับเสาะหาตามบ้านใกล้บ้านหิมไผ่มาอยู่ตัวธรรมะนะครับเสาะหาเอาตามบ้านไก่มาแถมนะครับเนาะเพิ่นมาอยู่ตัวละทีนี้อันมีอยู่เตื้อหนึ่งบาล่าคนนี้มันก็ไปก้าไปขายกะน้องอยู่บ้านอยู่จองเนอะไอ้ไปเสาะหาคนใจเสาะหาคนพอเป็นเพื่อนเป็นฝูงมาอยู่ตัวละพอเขาดีๆเนอะนะก็อันตัวของบาล่าคนนี้มันก็ไปก้าไปขายเนาะนะครับทีนี้พอว่าบ้านนี้ออกบ้านไปแล้วเนี่ยนะครับเมียมันซึ่งอันกูเตื้อเนี่ยนะครับมันก็จะต้องไปยับคนมากินแหละนะครับแต่พอดีมาถึงเตื้อเนี้ยนะครับหมู่คนทั้งหลายที่มาเป็นคนใจเนี่ยเขาหู้แล้วลูกหู้แล้วว่าอันประเดี๋ยวเนี่ยผัวมันออกบ้านไปละนะมันจะมายับเขากินแล้วนี่หมู่นี้ก็เลยแปลงของกินเนาะนะครับเนี่ยกินปดวันนี้แกงจีนนะครับแกงออมจีนซ้ำนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาอันเปิ้นว่าเอาอันยาพิษใส่เข้าไปตัวลูกนะครับบอกว่านะครับมันจะเป็นแลนเนตกาบอกว่าจะเป็นฟรีดอนกากบม้วนนะครับเนาะก็เอาใส่เข้าไปตัวอันของกินท่านกันแล้วก็อันยกของกินไปฮื้ออันเมียมันกินนะครับยักษ์ตนนี้กินยักษ์มันหั่นใส่ลงไปวันนี้แกงจีนนะครับเนาะก็เลยฟังกินกันฟังกินเข้าไปกินจีนเป็นดีเป็นลำกินเข้าไปเป็นดีเป็นลำแล้วเนี่ยนะปรากฏว่าอิ่มท้องแล้วก้นท่อมกันนะครับเพราะว่าอันพิษของยาทั้งหลายมันออกลูกนะครับก็อันเปิ้นว่าพอกินยาลงกินเข้าลงไปแล้วเนี่ยนะครับกินเข้ากินจีนลงไปเอาน้ำล้องตัวไปแล้วเนี่ยนะพิษมันก็แผ่เข้าไปตามร่างกายของตัวเก่ากับก้นดิ้นตายลงไปเหตุที่หั่นนะครับเนาะคนทั้งหลาย
มันอันปอเนี่ยนี่กินข้าวแล้วมันออกไปอยู่ทางนอกรูนะครับเนาะมีห่อมมีหูที่ไหนมันก็แย่งก้อยส่องก้อยกันนะครับอันก้อยถ้ามันกินแต่ก็หายนะปอนี่ก้นท่มโหไปก้อยสกรรมไว้นะครับตายแต่ก็ว่าบ่ตายแต่อย่างนะครับก็อันทั้งหลายก็เริ่มมาอู้กันกันถ้ามันตายแต่เนี่ยจะได้ดีนี่หายนะโอ้กำลังอู้กำลังจากันอยู่นะครับปรากฏว่าลูกเศรษฐีลืมของปิญญาโมหะลืมของว่ะฟังปิ๊กเข้ามาบ้านกันนะครับปิ๊กเข้ามาบ้านก็ว่าจะมาหันหน้าเมียของตัวเก่าบอกคุณเมียของตัวเก่าเอิ้นหาหมู่นี่ทั้งหลายก็ลบกันหมดแหละนะครับเนาะเพราะไอ้ตัวนี้อันบาล่าคนนี้ปิ๊กขึ้นไปบนบ้านของตัวเก่าหันเมียของตัวเก่านอนกึ่งดึงอยู่บนบ้านนั่นแหละนะครับอันซอยแข้งก็แล้วซอยแขนก็แล้วนะครับโอ้เมียเฮาตายไปเห็นแล้วลูกนี่ทีนี้จะเนี่ยจะได้ดีนี่ฮะมันก็ให้เนาะนะฮะให้ลูกนะเพราะว่าอันเมียฮักลูกเมียฮักได้ตายไปแล้วนะครับให้ไปให้มาเป็นสะอึกสะอื้นลูกนะครับเปิ้นว่ามันก็เลยกัดอกตายตัวเมียของตัวเก่าไปเหียอีวะนะครับก็อันเนี้ยนะครับเนาะฮักแต่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับเนาะฮักกันแต่พอเมียของอันตัวเก่าตายให้นักลำไปเปิ้นว่ามันกัดอกนักลำไปก็เลยตายไปตัวเหียอีน่ะตัวเจ้าทั้งหลายก็เลยนั่งอู้กับเรื่องเนี้ยนะครับนั่งอู้กับเรื่องของปิญญกุมารกับเมียของมันเนี่ยนะครับก็พอดีว่าพระพุทธเจ้าก็อันได้ยินเสียงคือที่ว่าได้ยินเสียงนี่คือได้ยินเสียงด้วยหูทิพย์นะอันผู้เจ้าก็รู้ว่าโอ้ตัวเจ้าทั้งหลายกำลังอู้กับเรื่องนี้อยู่ลูกถ้าเฮาไปแล้วเนี่ยนะเฮาไปเทศเรื่องนี้ให้กับตัวเจ้าทั้งหลายฟังนี่นะตัวเจ้าเหล่านี้จะได้ดวงตาหันธรรมเนอะผู้เจ้าก็เสด็จมากะนะพอผู้เจ้าเข้ามาในที่วิหารแล้วเนี่ยตัวเจ้าทั้งหลายก็ดับปิ้งเย็นไวกันหมดแหละอันผู้เจ้าก็เลยถามว่าอู้กันอันยังเรื่องอันยังได้กันหาอีนะตัวเจ้าก็เล่าให้ฟังว่าอู้กันเรื่องเนี้ยอีนะผู้เจ้าก็บอกว่าโหจะนี่นะมันไม่ใช่มีกาเจนนี้เนอะนะไม่ใช่มีกาจาดนี้เนอะจาดก่อนแล้วนะเมินมาละอันบาล่าคนนี้มันก็ตายกับเมียมันอย่างอี้เหมือนกันนะอีนะว่าแล้วผู้เจ้าก็ดักอยู่หั่นนะตัวเจ้าทั้งหลายตนหูตนลวกก็เลยยกมือไหว้สากะว่าอันคนที่มันตายเพราะว่ามันหลงเมียฮักเมียมันนักอย่างอี้เนี่ยนะเช่นสมัยจาดก่อนนั้นที่หูก็คือพระพุทธเจ้าหูอยู่กับพระองค์อยู่โดยคนเดียวแต่ว่าข้าทั้งหลายบอกหูขอให้อันพระพุทธเจ้าได้เล่าเรื่องนี้ให้กับอันข้าเจ้าทั้งหลายได้ฟังกำเตอะว่ามันเรื่องราวมันเป็นจะใดพุทธเจ้าก็เลยเริ่มต้นเกาเงาที่จะเล่าเรื่องนาง12ให้กับตู้เจ้าทั้งหลายฟังกันนะครับเนาะย่างกันก่อนดีกว่านะครับเนาะก็เดี๋ยวเราก่อนมาว่ากันครับนาง12ครับจะเป็นจะได้กันครับย่างฟังเพลงกันสักเพลงก่อนนะครับเอาเพลงของไอเทพธาราปัญญามณะมาให้กันฟังครับเชิญเลยครับหน้าฝนก็ผ่านไปแล้วน้องแก้วเตรียมเนื้อเตรียมตัวสัญญาที่ว่าเอาไว้น้องคงจำได้และจำเป็นน้องสายบัวทั่วตำบลเปิ้นก็หูกันทั่วว่าน้องสายบัวรับเป็นตัวแม่ของพายสิ้นฝนก็โดนลมหนาวดอกของฟ้าวเบ่งบานสดใสปีนี้ผลิตผลให้นาขายได้ราคาไอ้เก็บเงินฝากไว้ไอ้ไปฝันหันสวรรค์รำไรเพื่อเตรียมตัวไว้เนอขันหมากจะมาขันหมากคนยากคนจนเจ้าบ่าวขี่รถยนต์วนโวนำหน้ารถบัสตัวขบวนสาวกันรถบรรทุกของนั้น10กันไอ้ขนมาเงินหอแบบคอนโดมิเนียมพอไอ้จัดเตรียมเลยจ่ายไป1,500,000เพื่อนบ่าวสาวแม่ไอ้ไปเจิญมาเขาเป็นดาราชื่อ
ชื่อสอนรามจารุณีสมอกสมใจเหลือเกินปีนี้มีเงินจะสุกสองน้องพี่เจิญแขกทั่วบ้านทั่วเมืองตึงบักบัวสิ้นเปลืองเหล้าเบียร์ไอ้เปิดฟรีสนุกสุขสันต์ม้วนงันเต็มที่อาจจ้างดนตรีเทพธาราบันเลงขันมาคนยากคนจนเจ้าบ่าวขี่รถยนต์วนโวนำหน้ารถบัสตัวขบวนสาวกันรถบรรทุกของนั้น10กันไอ้ขนมาเงินหอแบบคอนโดมิเนียมพออาจัดเตรียมเลยจ่ายไป1,500,000เพื่อนบ่าวสาวแม่ไอ้ไปเจิญมาเขาเป็นดาราชื่อสอนรามจารุณีสมอกและสมใจเหลือเกินปีนี้มีเงินจะสุกสองน้องพี่เจิญแขกทั่วบ้านทั่วเมืองตึงบักกลัวสิ้นเปลืองเหล้าเบียร์ไอ้เปิดปีสนุกสุขสันต์ม้วนเงินเต็มที่อาจจ้างดนตรีเทพธาราบันเลงฟังกันจบไปครับเทพธาราปัญญามานะครับเอาเพลงขันมากคนยากมาฮื้อกันฟังนะครับเนาะมันบัดแล้วหน้าฝนเตื้อประเดี๋ยวนี้เฮาฝนมันบัดตกดูประเดี๋ยวนี้นะโอ้โหบ่ได้แต่งกันเตื้อแล้วนะครับเนาะนาง12ครับกำลังจะเริ่มกันแล้วนะครับพุทธเจ้าก็เล่าเรื่องนะครับนำเรื่องของนาง12ครับมาเล่าให้กับตู้เจ้าทั้งหลายได้ฟังครับว่าอันที่ว่าฮักเมียของตัวเก่าจนตายนั้นเนี่ยนะครับบ่ได้มีการในชาตินี้แต่อันเมินมาแล้วก็มีมาละเนี่ยแล้วก็นำเรื่องอันเนี้ยมาให้ฟังครับอันเป็นการเริ่มต้นเริ่มเก่าเริ่มเงาของเรื่องนาง12ครับพุทธเจ้าเล่าให้กับตัวเจ้าทั้งหลายฟังว่ามีเมืองอยู่เมืองหนึ่งครับชื่อว่าเมืองอินทปัตเมืองอินทปัตนั้นก็มีมหาเศรษฐีอยู่คนหนึ่งชื่อว่าถนนชัยโอ้ชื่อถนนชัยนี่ถ้าจะอันเป็นชื่อที่มันสมัยนั้นนะครับนะหรือว่าคนอินเดียเนี่ยนะครับจะอันนิยมชมชอบกันนะครับเนาะในการตั้งชื่อให้ลูกอย่างนี้นะถนนชัยหรอนะครับถนนชัยหรือว่าถนันชัยเนี่ยนะครับถนันชัยกับธนะแปลว่าทรัพย์เนี่ยนะครับเพราะนั้นก็ถนันชัยก็คือผู้ชนะทรัพย์คือคนที่มีทรัพย์สมบัตินักหนาปาป้านอีว่าอันเตอนะครับเนาะพุทธเจ้าเล่าว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อว่าถนันชัยเศรษฐีอยู่ที่เมืองอินทปัตเศรษฐีคนนี้พี่ตายเตอนะครับเป็นเศรษฐีแต่ว่าเป็นคนขี้จี้นะครับอันมีสตังค์นับได้หลายโกฏหลายตื้อนะแต่เป็นคนที่หาศรัทธาบ่ได้บ่มักไฟต่างบุญบ่กำหนุนผายแผ่ฮื้อตานแก่คนใดคนเข็นใจยากไร้พดมาใกล้กองตามันย่อมจ่าหยาบจ้าห้องเอิ้นด่าจำหนีหันเจียงจีเจ้ามาปิ่นที่บาทเข้าอาหารมันบ่ตานใส่บาทบ่อภิวาทอัญชลีย่อมไขวาทีกล่าวต้านว่าคนขี้ค้านหนีการกินโภชนาหารอิ่มท้องย่อมเข้าห้องนอนได้มันทนีหลายแต่ไสกินแต่พักไม้ตึงวันจิ้นป่ามันในกาดบ่กึดขวาดถามหาบ่ซื้อมาเลี้ยงต้องพอเปิดด้องผอมเหลืองย้อนกลัวเปลืองเงินบาทกลัวเสี่ยงขาดคำแดงปะโถอันอย่างมัดจิว่าจีนก็บ่มากินนะครับปลาก็บ่มากินโหแต่ประเดี๋ยวนี้มันใจเนิ่นนะครับเนาะถ้าเป็นคนสมัยประเดี๋ยวบ่กินจีนกินปลานี่เปิ้นว่าซับดีแถมเหมาะไอ้น่ะนะกินมังสวิรัติดูนี่น่ะจะไผประเดี๋ยวนี้เพราะว่ากินแต่พักไม้ตึงวันนี่น่ะโอ้โหคนเปิ้นอวดเปิ้นปั่นกันแถมเหมาะไอ้ตะแต่ก็ยังว่านั่นนะครับเนาะถ้าหากว่าจะกินมังสวิรัตินี่เปิ้นว่ากินให้มันถูก
มันจะต้องกินทั่วกินงาตัวไม่ใช่กินกับพักกับไม้ไส้เครือตึงวันนะครับอันนี้มันจะต้องกินให้มันถูกต้องตัวแต่อันถนนชัยเศรษฐีนี่นะครับบ่กินนะครับก็อันที่ขนาดไหนเนี่ยนะครับในธรรมยังว่าไว้แถมนะครับว่ามันขุดแปลงบ่อใหญ่ไว้ที่ใกล้เคหาแล้วเสาะป่าใหญ่น้อยเอามาปล่อยเหลือหลายถึงยามงายเจ้าค่ำก็ตักเอาน้ำขังป่ามาแต่งดาแกงต้มใส่พักส้มพักหนามพักใดงามยอดใหญ่ก็ละเอาไว้เหี่ยจุมใจบ่หุมเครื่องงาตั้งแผ่นผ้าผืนดีผ้ากาสีก้าใหญ่เก็บเมียดไว้หนานำนุ่งผ้าดำหมองเก่าดังบ่ใจเจ้าเศรษฐีโอ้โหอย่างมาจิแต่จิว่ากินปลากันยังบ่กินนะครับเอาป่ามาแจ่น้ำมาขังน้ำแล้วไว้แล้วก็เอาน้ำขังป่านั่นนะครับนำมาต้มว่ะมันถ้าได้กินข้าวป่าหน่อยมั่วนะครับเนาะเฮ้ยสูตรนี้จะไปยะไว้สักกรรมก็ถ้าจะดีแต่นะครับเอาน้ำเอาป่ามาขังไว้แล้วก็เอาน้ำนั่นนะครับเนาะมาต้มเนาะมองได้กินป่าเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่พักเข้าไปกันนะครับพักใดอันงามก็บ่กินนะเมาะเอาเก็บไว้ขายนะครับอันใดบ่งามอันใดบ่ดีพุ่นเอานั้นมากินนะครับอันนี้ก็ล้ำเหลือล้ำไปถึงว่าแต่นะครับอันผู้เศรษฐีนะครับมันก็มีเมียโลนะครับเมียของมันก็มีนะครับมันก็มากึดกะเฮานี่เนาะนะสตังก็มีนักหนาปาป้านนะอันแต่ว่าเฮาบ่มีลูกบ่มีหลานแต่ถ้าเฮาบ่มีลูกมีหลานนี่นะถ้าเฮาตายไปสมบัติทั้งหมดเนี่ยมันก็จะตกเป็นของเมียเฮากะโอ้ถ้าเมียเฮาตายถ้าเมียเฮาตายไปแถมทรัพย์สมบัติเหล่านี้มันก็จะตกไปเป็นของหลวงหมดดูนี่อันคนในอินเดียเจนแต่ก่อนนี่เพิ่นถึงเล่ากันเยอะนะครับเนาะว่าอันถ้าหากว่าบ้านใดบ่มีลูกไว้สืบแทนขกูลนี่นะตายไปแล้วเนี่ยนะครับเจ้าเมืองเปิ้นจะคือคนขนเอาทรัพย์สมบัติทั้งหลายเนี่ยนะครับไปเข้าเล่มเข้าสางเข้าไปอยู่ในหัวในวังมดนะครับตกเป็นของแผ่นดินมดดุนะครับมันก็กึดใจอยากอะโอ้ของที่เฮาเสาะหามาหิมตายตกไปเป็นของเมียเหี่ยเมียเฮาตายตกไปเป็นของลูกตกไปเป็นเจ้าของอันเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเหี่ยเพราะเฮามีลูกมันกึดใจแล้วก็เลยไปอู้กับเมียมันกะโอ้สู่เหยเฮาอยู่ด้วยกันมาก็เมินแตะเมินว่าก็บ่มีลูกเอาไว้สืบเชื้อแตนขกูลเนาะอันตั้งแต่นี้ไปนะอันปะต้นไม้ไหวสาเปิ้นเน้อนะเทวบุตรเทวดาเปิ้นอยู่ที่ไหนขอเปิ้นมาปั่นลูกเต้าให้เฮาพ่องเตอะอันถ้าอย่างอันแล้วเนี่ยนะเฮานี่บ่มีละทรัพย์สมบัติทั้งหลายของเฮาน่ะจะได้เข้าไปอยู่ในหัวในวังมดเน่ะเจ้าแผ่นดินเปิ้นจะยึดไปหมดน่ะถ้าเฮาตายน่ะเมียมันก็หันตัวผัวมันกะก็ดีลูกอ้ายเนาะนะเอาลูกไว้สืบแทนขกูลเนี่ยก็ดีตั้งแต่หันมาเนี่ยนะครับเนาะตั้งแต่ว่าก่อนนอนก็จังเมื่อเจ้าก็จังลุกขึ้นมาก็ไหวนะฮะหันต้นไม้ที่ไหนก็ไหวก็สาแหละนะครับขอกับเทพไทยปลายบนขอบันดลโพดแผ่ผานีแก่สองขาคือมีพุทธาลูกเต้าไว้เป็นเจ้าแตนครัวเนาะไหวตึงวันหลุดนะครับขอเตอะนะขอได้ลูกได้หลานไว้สืบแตนขกูลพ่องเตอะอีนะโอ้ไหวไปตึงวันก็ซ้ำดีแต่เฮ้ยพอไหวไปไหวมาได้มาบกี่เดือนเมียมันก็มานแหละนะครับเมียก็มานโอ้ผู้เศรษฐีม่วนอกม่วนใจละนะครับเมียมานนี่นะก็อันพอเมียของตัวเก่าเป็นอย่างดีนะครับแต่ก็อย่างว่านั่นนะครับเราคนขี้จิลูกนะครับจะเอาของกินดีๆล้ำๆที่ไหนมาฮื้อเมียของตัวเก่าที่ไหนทำหมอนะครับก็อันก็เต้าแต่ว่าอัตภาพที่จะหาได้ไม่ใช่อัตภาพก้านะครับเนาะเต้าแต่ว่าอันตัวเก่าจิก็เอาพักเอาไม้ไส้เครือทั้งหลายนั่นนะครับมาแกงมาต้มฮื้อเมียกินนะครับเนาะกินไปกินมาเมียของตัวเก่ามานมาได้ครบ10 เดือนก็เกิดลูกออกมากะเกิดลูกออกมาเป็นแม่ยิงครับได้คนเก่ามาเป็นแม่ยิงละนะครับอยู่กันไปกันมาแถมโหอันได้ลูกพดมาทำคนเหรอมะนะครับเนาะมารทำมะนะครับมารทำแล้วหรอนะครับก็เกิดออกมาก็ได้เป็นแม่ยิงทำมะนะครับได้2 คนละเป็นแม่ยิงทีนี้ก็อยู่ไปอยู่มาแถมนะครับคนนั้นเกิดหัวปีเกิดได้มันจะได้มารทำมะนะครับปลายปีเกิดมาทำคนนะครับเปิ้นว่าแล้วนะครับเกิดหัวปีคนตายปีคนหัวปีคนตายปีคนนี่นะครับเนาะจนว่าเกิดลูกออกมาได้12 คนน่ะนะครับปดโถแต่เนาะปีละคนก็12 ปีนะครับเอามากึดเติงหาประเดี๋ยวนี้
ตายละจะเอาที่ไหนไปเลี้ยงมันนี่ค่ะเนาะ12 คนนะครับได้ลูกมา12 คนเป็นแม่ยิงตึงหมดครับคนเก่าก็ตั้งชื่อฮือว่าอโนชาแล้วคนป่ายตั้งชื่อฮือว่าปทุมาได้กับชื่อคนเก่าก็ชื่อคนป่ายก่อนนะครับเนาะเพราะว่ามันมีถึง12 คนกันลูกถ้าเล่าถึง12 คนนี่มันจำบ่ได้กันนะครับเนาะแต่ก็ยังว่านะครับลูกทั้งหลายเนี่ยนะครับเลี้ยงลูกของตัวเก่ามาหาอ่อนลูกนะครับมันอยู่อัน12 คนนี่บอกนี่มันอยู่ในวัยกินลูกนะครับคือปี่เลี้ยงน้องพ่องนะครับอุ้มกันไปปากันไปแม่มันเลี้ยงพ่องใครจะเป็นย่องเป็นผอมไปหมดอาการของหูนี่ครับเนาะอันออกมาไล่กันนี่จะให้มันกินนมจะใดนี่แต่เนาะนมมี2 แกนถ้าจะลู่กันกินพ่องกำหัวนะครับเนาะน้ำต้มเข้าให้กินพ่องกำหัวนะอันนี้ก็อันเลี้ยงกันไปจนใหญ่ครับนะจนว่าอันลูกคนล่าเนี่ยนะครับอายุได้7 ปีพ่อเศรษฐีหันลูกของตัวเก่าใหญ่ขึ้นมากินดีฮะอ่อนลูกนะครับมันก็กินดีกะกินเข้าไปตึงวันนะครับปู่เศรษฐีกึดตายไทยอี้ปะล้ำปะเหลือนี่ทรัพย์สมบัติกูเสี่ยงหมดเลยนะมันอย่ามากินดีแต่ดีว่าอย่างอี้นี่หายนะมันก็กึดเติงหายอี้แล้วตายละกะใครได้ลูกพอได้ลูกมาแล้วลูกกินดีก็ซ้ำมาตุกอกมองใจธรรมะนะครับที่ลูกตัวเก่ากินดีนี่นะก็เลยมากึดใจละถ้าอย่างอี้นี่ทรัพย์สมบัติเฮาทั้งหลายนี่จะสิบหายหมดแล้วเนอะเนี่ยตึงมาได้ละนะพอมันกึดได้อันแล้วใจมันก็กึดไปอย่างนึงว่าเนาะนี่ปลาล้ำปลาเหลือนี่เอาอันอีมูนี่ไปปล่อยอย่างดีก้านี่หายนะเอาไปปล่อยในแพะในป่าหึยักมันกินอย่างก็ดีไก่นะมันก็กึดในใจของตัวเก่าเนาะเพราะว่าอันอยู่ไปมันก็เสี่ยงไปนักไปตึงวันอย่างนะครับเนาะเวลามาแต่กำลังจะม่วนงานกันอยู่ดีๆนะครับเวลาหมดกันไปเห็นแล้วนะครับถนนชัยเศรษฐีกึดในใจบ่ได้ครับว่าจะเอาลูกไปปล่อยครับจะเนี่ยจะได้ต่อไปนะครับเนาะเฮาก็มาฟังกันในช่วงต่อไปนะครับวันนี้เวลามันหมดกันไปเห็นแล้วครับก็ขอนำรายการสารธรรมกับเมืองจากเจ้าพี่นายน้องของเฮาไปด้วยเวลาเพียงแต่ก่อนนะครับโชคดีเป็นของเจ้าพี่นายน้องเฮาจูผู้จูคนครับขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการเมื่อเจ้าทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4 อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตานเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์
ไปบวชเป็นพระฤาษีตานเมียตานลูกบำเพ็ญขนาดหนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามเป็นการบรรยายธรรมะเพื่อให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้มีความเข้าใจว่าธรรมะนั้นคืออันหยังแล้วเราจะได้ปฏิบัติตามหลักธรรมนั้นวันนี้ก็เป็นวันอุโปสถศีลตัวเดือน10เหนือออก8ค่ำแถมเมื่อกี่วันก็จะเป็นวันเข้าพรรษาเดือน10เพ็งจึงไข้ขอเชิญชวนมวลท่านสาธุชนทั้งหลายได้ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยการฟังธรรมะแล้วนำไปปรับปรุงจิตใจตัวเองเพื่อเจริญยิ่งขึ้นบ่ให้ได้ถอยลงวันนี้จะได้นำเอาคำสั่งสอนของป่อของพระนางวิสาขามหาอุบาสิกาผู้ที่เป็นเลิศในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
มีชื่อมีเสียงจนกระทั่งปัจจุบันนี้บ่ได้ดูหมิ่นดูแคลนมองพระศาสนาในทางลบมองในทางดีอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าวิสาขานี้ได้รับข้อมูลจากพ่อจากแม่ได้สั่งสอนมาแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันถึงพระนางจะสิ้นบุญสิ้นกุศลเสี่ยงอายุไปแล้วเป็นเวลานานถึง 2,500 กว่าปีแล้วแต่ชื่อเสียงความศรัทธาในพุทธศาสนาของพระนางยังโด่งดังมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้และจะโด่งดังต่อไปก่อนจะไปแต่งงานได้สามีซึ่งท่านผู้ฟังทั้งหลายเคยได้ฟังเรื่องราวมาแล้วเศรษฐีพ่อของเปิ้นสั่งไว้สอนลูกเปิ้นไว้คำสอนนั้นบ่ฮื้อหันแก่ตัวฮื้อหันแก่ส่วนรวมหันอกหันใจเปิ้นมาเหมือนกับคนเอาสอนลูกสอนเต้าเมื่อจะไปเอาผัวเอาเมียคำสอนของเศรษฐีพ่อของนางวิสาขานี้ถึงหมดกันมี10 ข้อด้วยกันอันนี้เอายกออกมาฟังง่ายๆ1ไฟในอย่าไปนำออก2ไฟนอกจะไปนำเข้าวันนี้จะได้อธิบายเรื่องไฟในจะไปนำออกไฟนอกจะไปนำเข้าให้ก่อนหมายความว่าจะใดบางทีนี่อาจจะคิดว่าแต่ก่อนนี่ไฟมันเข็มหายากมาเหมือนอย่างเดียวจะไปนำออกไปนอกบ้านไฟนอกบ้านจะไปนำออกนำเข้ามาบ้านคำว่าไฟนี่บอกว่าจะเป็นไฟอย่างมันฮ้อนอย่างไฟใต้ที่เขาว่า3 จังหวัดภาคใต้มันฮ้อนเป็นฟืนเป็นไฟครูบาอาจารย์ก็หนีกันละกันบอกขอเป็นครูในที่นั่นเพราะมันฮ้อนบอกว่าจะเป็นไฟฟ้าไฟอันใดก็ตามกรรมนี้มีความหมายอยู่ว่าของอันใดถ้ามันฮ้อนมันให้อย่าไปนำออกไปอู้เปื้อนพี่น้อง10 สาวชาวบ้านตัวเป็นแม่ย่าแม่หญิงเปิ้นว่าอย่างนั้นแม่ย่าแม่หญิงถ้าได้ลูกได้ผัวแล้วกรรมอันใดที่ในบ้านผัวมันบ่ดีบ่ดักเปิ้นบอกว่าอย่าไปนำเอาออกบ้านออกจองหูดับอยู่ที่เฮานี่ไผเป็นหนี้ไผเป็นสินไผคมแหงแต่งแป้ไผในบ้านในจองบ้านของผัวอันนี้เป็นคำสั่งคำสอนในทางพระพุทธศาสนาแต่เมินมาแล้วจะไปนำออกไปอู้เปิ้นพี่น้อง10 สาวชาวบ้านถ้าเฮาบ่ได้นำอันนี้มาเสนอกันก็จะทำให้คนเฮานั้นเผลอใจเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นไฟพอเปิ้นโหมาสาวเข้ามาถึงตัวเฮาก็ตัวเป็นขอโทษเป็นหมาหัวเน่าไปเหี้ยเป็นคนกาลีในบ้านในจองบ่ต้องไปอู้ไผเนี่ยไอ้หยังกันที่ไหนในบ้านในจองบ่ต้องเอาไปอู้นอกบ้านนอกจองเพราะว่ามีคนแถมจำนวนนักที่เป็นแม่ออกที่เป็นแม่หญิงนำเอาเรื่องบดีไปในบ้านในวัดไปออกเผยแพร่ของเปิ้นคนที่ได้ฟังมันบัดใจจะเก็บไว้ก็เล่าต่อไปแถม
มันเป็นไฟไหม้ตัวเก่าเอาไปเอามาเนี่ยเปิ้นพิษหัวกันเปิ้นเป็นพี่กันเป็นพี่น้องกันเป็นพ่อเป็นแม่กันจะไปนำเอาไปอู้ทางนอกทางป้างเพราะจะได้เพราะมันบดีมันเป็นไฟไหม้ตัวเก่าไฟนอกจะไปนำเข้าอันนี้ก็อย่างเดียวกันคือกรรมบดีทางนอกทางป้างไผเป็นนี่เป็นศีลไผเนี่ยอย่างก็ไผเก็บไว้บัดท่านนำมาอู้ทางบ้านทางจองเฮามันจะเป็นเหตุเกิดศึกภายในขึ้นว่ากันไปว่ากันมาเฮาก็เลยเข้าไผ่ก็บ่ได้ออกไผ่ก็บ่ได้มีจำนวนนักอยู่ไม่ออกที่ชอบนำเอาไฟในออกไฟนอกเข้าอันนี้เปิ้นสอนลูกเปิ้นซึ่งมันตรงกันข้ามกับปัจจุบันนี้บ่ใครมีไผสอนลูกสอนเต้าจะอีไปอยู่กับพ่อผัวแม่ผัวเฮือเป็นเจ้านั้นเจ้านี้เนอบ่ใครมีไผสอนตุลุงไปอ่านหนังสือไปปะเข้าใส่ก็เป็นดีไข่นำมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังบอกว่าจะเป็นไม่ยิงก็จ้างเป็นพ่อใจก็จ้างไปอยู่บ้านเมียก็พยายามจะไปนำไฟนอกเข้ามานำไฟในเขาออกไปทำเป็นบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวคนเฮาที่เป็นโรคประสาทกันแล้วก็เป็นเครียดกันกึดนักเป็นบ้ากันเพราะเหตุเนี้ยเพราะนำเอาเรื่องที่บดีบดักมากึดซึ่งเฮาก็งูอยู่ว่ามันเป็นของบดีจะไปอู้ไฟฟังเนอะมันบอกไว้ว่าจะไปอู้ไฟฟังเนอะ2-2เนี่ยมันไม่ใช่อย่างอันกำเข้าหูถูกออกปากมันว่าไปแล้วมันไม่ใช่เหมือนเก่ามันเพิ่มเติมขึ้นแถมเปิ้นเป็นนี่เปิ้นมึนเดียวคนที่ฟังว่าเป็นแสนพุ่นแล้วเป็นล้านพุ่นแล้วมันเพิ่มเติมขึ้นแถมหูตัวว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นพิษเป็นภัยไม่ตัวเองตัวไม่คนอื่นตัวมันเดือดร้อนถึงตัวเองเดือดร้อนกับคนอื่นอันนี้มันเป็นไฟคือของบดีนำไฟในออกบดีนำไฟนอกเข้าไผจะนอนต้อยไผจะเป็นนี่เป็นสินไผฟังเหี้ยกันแล้วพอละบ่ต้องนำไปวิพากษ์วิจารณ์กันคนที่กล้าวิพากษ์วิจารณ์คนนี้ก็คือคนที่บ่ชอบฟังธรรมะไม่ชอบไผสั่งไผสอนก็เลยเป็นคนผีเกิงคนเกิงไปเหตุจะว่าผีก็บ่ใจจะว่าคนก็บ่ใจเข้าหาไผก็บ่ได้แล้วเป็นที่คฤหานินทาของคนทั่วๆไปผู้โง่ผู้ฉลาดเป็นมหันต์จ้อยอันนี้หมายความว่าเป็นจริยธรรมสำหรับไม่ออกที่มีผัวแล้วมีลูกแล้วเพื่อปฏิบัติตามหลักนี่เตอะบ่มีปัญหาข้อที่3เพิ่นบอกว่ารู้จักตอบแทนแก่ผู้ที่เคยให้หรือรู้จักให้คือหมายความว่าไปอยู่บ้านเปิ้นแล้วเป็นไผในบ้านนั้นพ่อผัวแม่ผัวพ่อเมียแม่เมียเปิ้นทำอันอย่างเฮานึกถึงบุญคุณเปิ้นเสมอไผ
พยายามตอบแทนบุญคุณของเปิ้นถึงต้านเหล่านั้นบ่ใจป้อแต่แม่แต่ก็ตามคนหมู่เนี้ยที่จะนำมือเฮาเจริญได้นำมือเฮาเสื่อมได้อันนี้ทางพระพุทธศาสนาของเฮานี่ถือนักถือหนาเนอะคนที่บ่รู้จักบุญคุณของคนเนี่ยเป็นคนดีบ่ได้เปิ้นว่ากันจะอันเป็นคนดีบ่ได้ต้องรู้จักบุญคุณไผเนี่ยอย่างนี้เฮาพ้องฮื้ออย่างก็เฮาพ้องตอนที่แต่งงานกับกันในเปิ้นเอาของขวัญของรางวัลอย่างมาฮื้อเป็นทองเป็นยองเป็นของมีค่าบ่มีค่าเก็บเอาอันนั้นไว้พยายามตอบแทนบุญคุณเปิ้นจนได้เปิ้นจะได้เก็บเงาเอาขวัญเอาไว้บ่ฮื้อกระจายบ่ฮื้อแพร่งพายไปที่ไหนอันนี้เป็นข้อที่3เปิ้นว่ารู้จักตอบแทนแก่ผู้ที่เคยให้หรือรู้จักให้รู้จักบุญคุณของเปิ้นบ่ว่าจะเป็นอ้ายของผัวอ้ายของเมียน้องของผัวน้องของเมียมีความเคารพยำเกรงกันซึ่งคำสอนหมู่นี้ถ้าตุลุงบ่ได้นำมาเผยแพร่มันจะหายไปหมดแม่ก็จะบ่ได้สอนลูกพ่อจะบ่ได้สอนลูกตอนที่ไปอยู่กับผัวไปอยู่กับเมียบ้านพ่อเมียแม่เมียบ้านพ่อผัวแม่ผัวบ่ได้สั่งได้สอนเปิ้นเขาอาจจะทำมาอย่างตามอำเภอน้ำใจมีหลายคนเคยโทรศัพท์มาหาตุลุงให้โดยก็มียามเมื่อฮักกันนี่โอ้กลมเกลียวกันเจือใดบ่เตื้อพอบ่เดียวนี้เอาเห็นแล้วออกลายสะปะสะเปดจะว่าจังเมียก็บ่ใจจังผัวก็บ่ใจมันออกลายไปเห็นแล้วมาฟังกรรมกันแม่ยิงก็กินเหล้าเมายาเล่นการพนันสารพัดอย่างนอกอกนอกใจเพราะว่าพ่อแม่บ่ได้สั่งได้สอนไว้ก่อนไปอยู่กับเปิ้นให้มีความสุขจะไปให้เปิ้นตกใจจะไปให้เฮาตกใจอยู่บ้านเปิ้นก็เหมือนบ้านเฮานั้นที่กรรมโบราณเปิ้นว่าไปบ้านเปิ้นจะไปอยู่บ่ได้ปั้นงัวปั้นควายให้ลูกเปิ้นเล่นหมายความว่าไปกินข้าวเปิ้นบ่ได้บ่เนี่ยอย่างสักอย่างบ่จ้อยบ่เหลือสักอย่างบ่ตอบแทนบุญคุณของไผเพิ่นว่าอย่างน้อยก็เอาขี้เปอะมาปั้นเป็นรูปงัวรูปควายให้ลูกเปิ้นเล่นยังดีกว่าไปบ้านเปิ้นแล้วอยู่บ่ได้หาสาระหาประโยชน์บ่ได้ที่นำมาเสนอนี้ก็เพราะเหตุว่าจะให้พ่อให้แม่ใหม่ๆเนี่ยได้สอนลูกปัจจัยสอนลูกไม่ยิงก่อนที่จะไปอยู่บ้านพ่อผัวแม่ผัวไปอยู่บ้านพ่อเมียแม่เมียให้มีความสุขถึงสองเบื้องเฟืองฝ่ายถึงเฮาโดยถึงเปิ้นโดยแล้วการเป็นอยู่ก็จะได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นผู้ใดที่บ่ได้รับข้อมูลนี้จังเป็นอย่างนั้นพ่อผัวสลิดบดีใส่พ้องแม่ผัวพ้องพ่อเมียแม่เมียพ้องพ่อแม่ทางนี้ก็บอกละกันเนี่ยมาอยู่บ้านเฮาเนี่ยอันนี้เพราะว่าฮื้อข้อมูลที่บ่ถูกต้องกับละอ่อนโอ้ไหนจมหัวจมใต้กันแล้วก็อดเอากาอดเผ็ดจะได้กินหวานอดสารจะได้ซ่าสอนไปอย่างอี้แต่คนบัดเดียวนี้บอกใครเนี่ยอย่างนั้นละลูกสาวก็ดีลูกบ่าวก็ดีมาอู้ฟังแอวไล่อู้เปิ้น
ถ้วยบ้านค่อยจองเมียบ่านี่บ่ดีผัวบ่านี่ปีนี่บ่ดีเป็นอย่างอันปากันไปใหญ่ติกครอบครัวบ่มีความสุขบานหวานใจธรรมะนี่อยู่ที่ใจเริ่มที่ใจยุติที่ใจถ้าใจเฮาบังคับว่าบ่อู้ไผละมันก็เป็นไปได้อยู่ใจเฮาบ่บังคับตัวใจเฮาปากเฮานี่มันจะว่าไปเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้หมายความว่าไฟในจะไปนำออกไฟนอกจะไปนำเข้ารู้จักตอบแทนบุญคุณผู้ที่เคยฮื้อหรือรู้จักฮื้ออันที่บ่ฮื้อเฮาว่าอะไรไอ้อย่างกับเฮาอะไรทำไมอย่างกับเฮาก็พระไปสนใจมันเปิ้นบอกว่าฮื้อเฉพาะคนที่ฮื้อเฮาในจริยธรรมของแม่ย่าแม่ยิงนี่เป็นอย่างนี้คนใดที่บ่ฮื้อเฮาบ่สนใจเฮาก็บ่ต้องสนใจมันเพราะว่าถ้าเอาไปสนใจมันก็จะข่มขู่เฮาเป็นอย่างนี้คนใดเฉยกับเฮาก็เฉยกับมันคนใดดีฮ้อต่อเฮาก็ดีฮ้อต่อมันอันนี้จะให้ชีวิตที่อยู่ในบ้านในจองมีความปลอดภัยมีความสุขบ่ต้องระแวงระไวอย่างสักอย่างชีวิตการครองบ้านครองเฮือนที่มันลำบากลำบนถึงวันนี้เพราะเป็นไปอย่างนี้สมัยแต่ก่อนนั้นเปิ้นว่าผัวเป็นมือเบื้องขวาเมียเป็นมือเบื้องซ้ายผัวได้เงินได้ทองมาเอาใส่องค์มือให้เมียเป็นคนใจจ่ายอย่างประหยัดบ่ใจจ่ายสู้รุ่ยสู้ร่ายตู้ลุงเคยอยู่กับพ่อกับแม่มาแล้วขายหมูขายควายได้ต่อใดแม่กำไว้หมดถ้าพ่อจะไปที่ไหนก็ขอกับแม่ขอต่อใดก็ได้ต่ออันแล้วชีวิตของเปิ้นนี่รู้สึกว่าจะมีความสุขบ่ใครผิดใครเถียงกันบ่หน้างอคองหักใส่กันอยู่กับกันจังจนกุ้มเท่าเต้าตายพอหูจักบุญคุณกันผัวหูจักบุญคุณเมียหูจักบุญคุณผัวพี่น้องของผัวพี่น้องของเมียหูจักบุญคุณกันตอบแทนกันอู้กันลงส่งกันพอในธรรมเป็นว่าอย่างอันหูจักคนที่เคยฮื้อเฮาตอบแทนบุญคุณของเปิ้นเป็นข้อที่3ข้อที่4ว่าอย่าให้แก่ผู้ที่ไม่ควรให้พี่น้องตั้งผัวก็จ้างพี่น้องตั้งเมียก็จ้างอย่าไปฮื้อแก่คนที่บ่ควรได้ฮื้อบ่ถ้าเก่งใจมันว่าจะกระทบกระเทือนเมียก็กระทบกระเทือนผัวก็บ่ต้องเก่งใจทำใจแข็งไว้คนหมู่นี้มันขี้ค้านเคยได้ตั้งไปเตื้อที่2ที่3ก็ติ๊กมันบ่เก่งใจเฮาละกับใจฮู้บ่กับใจฮู้ถึงเวลาก็ไปขอซื่อๆนะเปิ้นว่าคนขี้ค้านนี่จะไปมันตามันก็มีหูมันก็มีตีนก็มีมือก็มีประวัติของมันเฮาก็ฮู้อยู่ว่าเป็นคนเหมาไหนขี้ค้านเนี่ยการได้เดือน2เดือนได้เงินมาแล้วบ่ไปละถ้ากินอันเก่าจนบ่หมดแล้วจันจะไปทำคนใจอีนะบ่ควรจะได้ฮื้อเพราะว่าเป็นการส่งเสริมคนฮื้อขี้ค้านต่อไปแถมแล้วความเจริญย่อมจะเกิดขึ้นกับหมู่นี้ถ้าเฮาจะเปรียบเหมือนกับเฮา
หว่านก้าไม้กาปลูกเข้าในที่บ่มีน้ำมันจะย่อมจะโรยลาลงไปถ้าเราปลูกเข้าในนาเนี่ยที่มีน้ำมีปุ๋ยเข้าที่เราหว่านลงไปปลูกลงไปมันก็จะออกดอกออกผลกรรมนี้ถ้าไปอยู่บ้านเปิ้นนึงพยายามคนที่ควรถ้ามันวิดตินวิดมือเอามันจ้อยมันได้เพราะมันบ่ขี้ค้านอันคนขี้ค้านเนี่ยไปแถมยังตั้งเตื้อหนึ่งเตื้อที่สองที่สามเอาแถมติ๊กธรรมะข้อนี้เป็นธรรมะที่สอนคนเป็นคนฉลาดเป็นคนบ่งอมืองอตีนถ้าเอาไปมันจะงอตีนงอมือมันย่ามอันยังน้อยก็มาเปิ้งละในที่นี่บอกนางวิสาขาพ่อแม่เปิ้นสอนก่อนที่จะไปอยู่กับพ่อผัวแม่ผัวว่าอย่าไปแก่คนที่บอกควรคนขี้ค้านคนกินง่ายใจโอยคนเป็นนักเลงเล่นการอย่างการสะปะสะปืนมันย่ามไปเมื่อใดก็ได้เมื่ออันส่งเสริมคนเป็นคนขี้เกียจขี้ค้านต่อไปแถมที่นำมาเสนอนี่เพื่อพี่น้องทั้งหลายได้มีความเข้าใจว่าธรรมะเป็นเจี้ยผู้ใดปฏิบัติธรรมนั้นปลอดภัยทุกประการกรรมบดีบดักเขาก็บอกมาอู้ในบ้านในจองกรรมบดีบดักก็บอกออกไปอู้ทางบ้านนอกบ้านนอกจองพ่อผัวเป็นยังไงแม่ผัวเป็นยังไงอ้ายผัวน้องผัวเป็นยังไงบอกไปอู้ไผบอกกระจายพ่อเมียแม่เมียอ้ายเมียน้องเมียเป็นจะได้ก็บอกอู้ไผมันเป็นไฟที่รุนแรงไม่ตัวเก่าโอกาสที่เขาจะล่มจมมานักแล้วแถมกรรมหนึ่งว่าหูจักตอบแทนแก่ผู้ที่เคยเฮาหูจักตอบแทนบุญคุณของเปิ้นจะไปได้ของเปิ้นบ่ได้มีหลายคนที่พ่อแม่บ่ได้สั่งได้สอนมาก็เลยล่าตามล่าก็เลยเรื่องราวต่างๆเป็นเชื้อเป็นสายสืบกันต่อไปบ่ฮู้จะสุดจะเสี่ยงสักเตื้อขอท่านผู้ฟังทั้งหลายกูคนมีความสุขบันหวันใจหิมากล้าขึ้นอยู่กันม่วนจะไปก่อทะเลาะวิวาทอย่างกันวันนี้ถ้าเอาดีวันพุธก็จะดีกันต่อไปชุมชนจะได้เข้มแข็งขึ้นตั้งอกตั้งใจรับปอนสัปปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะตวนตะราโยสุขีตีคายุกูภวะอภิวาทนะสีดิสะนิจังวุธาปัจจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุ่มสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุ่มมือกันเดียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมงานไหว้สาบารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพถวายน้ำสงฆ์พระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาวันอัฐมีบูชาตั้งแต่วันที่28 พฤษภาคมจนถึงวันที่11
21 มิถุนายน 2566 ขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทายทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผ้าไตรจีวร300 ไตรหนังสือพระไตรปิฎก300 เล่มหม้อน้ำมนต์ล้านนา300 ชุดทุนการศึกษาสามเณร500 รูปท่านผู้มีจิตศรัทธาสนใจร่วมทำบุญติดต่อได้ที่สำนักงานวัดพระธาตุดอยสุเทพธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 549-026-7720 หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูปริยัติเจติยานุรักษ์ 061-998-1978 พระครูธรรมธรวัชรินทร์ 090-028-6609 พระครูสิริเจติยานุกูล 089-853-8031 หรือติดต่อได้ที่นานวุฒิชาติคำปันห้องส่งวัดอินทขินสะดือเมือง 086-671-3446 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์1 ไลน์1 แชร์ 1 โอกาสทางการศึกษาโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรวัดบุญญาวาสวิหารพระอารามหลวงสังกัดสำนักบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนกระทรวงศึกษาธิการรับสมัครนักเรียนใหม่ปีการศึกษาใหม่เรียนฟรีตลอดปีการศึกษาไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเรียนตามโครงการเรียนฟรี15 ปีพร้อมรับทุนการศึกษาพร้อมโควต้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยและวิทยาลัยของรัฐตามที่ต้องการคุณสมบัติเป็นนักเรียนชายและสามเณร1จบการศึกษาประถมศึกษาปีที่6รับ50 รูปคน2จบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่3รับ50 รูปคนสนใจติดต่อได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรหลักสูตรการเรียนการสอนมีศักดิ์และสิทธิเท่าเทียมสถาบันการศึกษาของรัฐบาลทุกประการติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูวิบูลย์ปริยัตยากรผู้อำนวยการเลขที่39ถนนพหลโยธินตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางรหัสไปรษณีย์52000ติดต่อโทรศัพท์054 217 526เบอร์โทรศัพท์054 217 526ได้ในวันเวลาราชการขอเชิญร่วมทำบุญสร้างกระเบื้องดินเผาธรรมชาติบันไดพญานาควัดโบสถ์ชัยมงคลตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนแผ่นละ50 บาทตารางเมตรละ500 บาทร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชี 110-333-5287 ชื่อบัญชีวัดโบสถ์ติดต่อสอบถาม 092-565-4536 หรือสอบถามทางไลน์ ID @209 LIMJR การก่อสร้างบันไดนาคราชสู่พระนิพพานณปริยนันทธรรมสถานในครั้งนี้จึงนับว่าเป็นรากฐานแห่งความสมบูรณ์แห่งบุญอานิสงส์ในกองบุญครั้งนี้ส่งผลให้ผู้ร่วมสร้างมีชีวิตและทรัพย์สินที่มั่นคงแข็งแรงมีฤทธิ์เดชตบะมีทรัพย์ในดินสินในน้ำได้รับการคุ้มครองจากพยันตรายทั้งปวงเหมือนดั่งองค์นาคราชปกป้องพระพุทธศาสนาปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงทั้งโลกนี้และโลกหน้าทั้งยังเป็นการค้ำชูพระพุทธศาสนาให้มั่นคงส่งเสียงเมืองโนดังพอประมาณ FM 104.5 กลางวัน
FM104.5 กลางวันขอเชิญทุกท่านฟังรายการดีอันวัดไฟอำเภอเมืองเชียงใหม่รุ่งเรืองพุ่งเพื่องแสงสีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีศึกษาวิถีพุทธศาสตร์และศิลป์ส่งเสริมวัฒนธรรมกันดีๆทั้งนั้นสุขสันต์ที่ดินจากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นจากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นทั่วทั้งแผ่นดินได้ยินเสียงพระธรรมออกอากาศไกลๆทั่วโลกดับทุกข์ดับโศกให้โชคเลิศล้ำผ่านอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำผ่านอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำไปกระอ้อมนำสู่ประชาสถานีของเราชาวพุทธแสนบริสุทธิ์พุทธตรงวาจาไม่พูดเรื่องการเมืองนาไม่พูดเรื่องการเมืองนาพุทธศาสนามัชฌิมาธรรมสถานีวิทยุสสวส่งเสียงเรื่องน้อดังพอประมาณ FM104.5 กลางวัน FM104.5 กลางวันขอเชิญทุกท่านฟังรายการดีอันวัดไฟอำเภอเมืองเชียงใหม่รุ่งเรืองพุ่งเพื่องแสงสีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีศึกษาวิถีพุทธศาสตร์และศิลป์ส่งเสริมวัฒนธรรมกันดีๆทั้งนั้นสุขสันต์ที่ดินจากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นจากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นทั่วทั้งแผ่นดินได้ยินเสียงพระธรรมออกอากาศไกลๆทั่วโลกดับทุกข์ดับโศกให้โชคเลิศล้ำผ่านอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำผ่านอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำไปกระอ้อมนำสู่ประชาสถานีของเราชาวพุทธแสนบริสุทธิ์พุทธตรงวาจาไม่พูดเรื่องการเมืองนาไม่พูดเรื่องการเมืองนาพุทธศาสนามัชฌิมาธรรมหมุนคลื่นเสียงดังๆฟังรายการจิตเบิกบานและสำราญผ่านกันทั่วหน้าสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาวัฒนธรรมนำเชิดชูวัดฝายหินแดนดินถิ่นล้านนาสืบสานมาภาษาธรรมนำความรู้ทั้งสาระและบันเทิงเชิงกูรูเปิดฟังดูจากใจครูผู้สอนธรรมคลื่น104.50หมุนมานะฟังเสียงพระเทศสอนเป็นกลอนธรรมฟังเสียงเพลงฟังสาระพาน้อมนำจะสุขล้ำด้วยบทธรรมนำบทเพลงสมาพันธ์สื่อวิทยุพระพุทธศาสนาอาเซียนเชิญแวะเวียนฟังอย่าเกรงทั้งข่าวสารธรรมะ
และบทเพลงคลื่นกันเองพร้อมบรรเลงเพลงและธรรม104.50 หมุนมานะฟังเสียงพระเทศน์เป็นกลอนธรรมฟังเสียงเพลงฟังสาระพาน้อมนำจะสุขล้ำด้วยบทธรรมนำบทเพลงสมาพันธ์สื่อวิทยุพระพุทธศาสนาอาเซียนเชิญแวะเวียนฟังอย่าเกรงทั้งข่าวสารธรรมะและบทเพลงคลื่นกันเองพร้อมบรรเลงเพลงและธรรมว่าพ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียดฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดพ่อใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจะฐานะ